Now, I've just started the recording now, so that was just a little bit of preliminary chit chat. And as of now, we're beginning to start this session and record it. ตอนนี้สกอตจะเริ่มบันทึกแล้วนะคะเราก็จะมาเริ่มคุยกันเล็กน้อยกันก่อน So, if the planet Earth breaks, we can't get out and push. เอาใหม่ถ้าโลกเราพังเราไม่สามารถที่จะเหมือนเข็นรถขึ้นไปเข็นโลกได้ใหม่แล้วค่ะ And if it broke, we would all have to get new bodies, wouldn't we? แต่ถ้าเกิดว่าโลกพังเนี่ยนะคะนั่นหมายความว่าเราต้องหาร่างใหม่เขาอยู่ด้วยนะคะ And who wants to do that again if you don't have to? แล้วใครจะอยากทำแบบนั้นนะถ้าเกิดเราเลือกได้ที่จะไม่ทำ You'd be surprised to know how many times the population on this planet has been wiped out in 65 million years. ก็บอกว่าเราจะประหลาดใจมากเลยนะถ้าเกิดเราจะรู้ว่าบนโลกนี้ที่มีอายุกัน65 ล้านปีนะคะเกิดมากี่ครั้งแล้วที่ล้างโลกกันไป It means that human beings in this form have been coming here from other worlds, and not just human, since the dinosaurs were made extinct. นั่นคือหมายความว่าพวกเราทุกคนนะคะถูกนำมายังโลกใบนี้ไม่ใช่แต่พวกเรานะคะก็คือทุกคนนั่นแหละที่มาอยู่ในโลกใบนี้ตั้งแต่สมัยที่มีไดโนเสาร์อยู่ในโลกของเรา Obviously, you don't get taught this in school or college on Earth. แน่นอนว่าพวกเราไม่ได้รับการสอนนี้นะคะจากสิ่งที่เราอยู่บนโลกคือบนโลกเนี่ยไม่มีใครสอนเราแบบนี้เลย Because the teachers do not know it. เพราะว่าแม้แต่ครูของเราเองก็ไม่ได้รู้ตรงนี้ They don't know the real history of this planet and our solar system. เพราะว่าไม่มีใครรู้เรื่องประวัติศาสตร์จักรวาลประวัติศาสตร์ของโลกเราที่แท้จริง Like you, they don't remember Galactic Alliance history. เหมือนกับพวกเราที่เราก็จำประวัติศาสตร์ของกาแล็กติกไม่ได้ด้วยเช่นกัน They don't remember their lives on other worlds. แล้วก็จำไม่ได้ว่าชีวิตที่ดาวดวงอื่นเป็นยังไง So don't feel alone because the world's leaders don't remember either, not yet. คือไม่ต้องรู้สึกว่าเราอยู่ตามลำพังนะคะเพราะทุกคนก็ไม่รู้อะไรเลย Think of it this way. If the world's leaders knew this, they would not behave the way they do. คือถ้าเกิดว่าถ้าเขาบอกให้พูดในที่พูดนี้นะถ้าเกิดผู้นำโลกของเราได้รับรู้เรื่องราวเหล่านี้เนี่ยนะคะโลกเราก็จะไม่เป็นแบบนี้ Most people on Earth that run known governments and a worldwide classified government are afraid when they make decisions, so they make the wrong decisions. แล้วตอนนี้ก็คือผู้นำของโลกเราเรียกว่าคลาสสิฟายนะคะที่ติดเป็นความลับเพราะว่าเขาไม่อยากให้คนบนโลกเนี่ยนะคะได้รับรู้ความจริงต่างๆเพราะด้วยเรื่องของความกลัวทุกคนก็เลยถูกอยู่ในสภาวะแบบนี้ If people on Earth running this world could make decisions without any fear of the present or the future, this world would be a paradise. คือถ้าคนบนโลกของเราทุกคนเนี่ยสามารถที่จะตัดสินใจเลือกอะไรได้นะคะอย่างไม่มีความกลัวเลยโลกนี้ของเราก็จะเป็นโลกสวรรค์เลย It has to start somewhere. แต่ว่ามันต้องมีการเริ่มต้นที่ไหนสักที่หนึ่ง Believe it or not, it starts with us. เชื่อหรือเปล่าว่ามันเริ่มจากพวกเราทุกคนนี่แหละ The more aware you become of what you are that has never been a physical body, the better off this planet will be. เมื่อไหร่ที่เราตื่นรู้มากขึ้นว่าเราไม่ใช่ร่างกายนี้นะคะนั่นแหละก็คือว่าโลกของเราเนี่ยก็คือจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เร็วมากยิ่งขึ้นเช่นกัน The truth is, the cosmic universal truth is that none of you have ever been a physical body, even though you run one. ความจริงนะคะไม่ว่าจะเป็นความจริงของโลกเราหรือว่าความจริงของจักรวาลนะคะไม่มีใครสักคนเดียวนะคะที่ว่าร่างกายนี้คือเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา I may be one of the only people on this earth even talking about this truthfully and openly in this way. อาจจะมีเพียงคนแค่คนเดียวนะคะที่มาพูดความจริงแบบออกเปิดเผยที่สาธารณะ How popular I am or how well I'm known on this planet is directly proportional to the amount of people who remember who they are. คือในสิ่งที่สกอตรู้เนี่ยนะคะหรือพวกเรารู้ว่ามันเป็นเพียงแค่ส่วนเล็กๆน้อยมากถ้าเทียบกับอัตราส่วนของโลกทั้งหมดอันยิ่งใหญ่นะคะ To transform this planet,
everything on it has to be involved. การจะเปลี่ยนแปลงโลกของเราทุกสิ่งที่อยู่บนโลกนี้จะต้องเข้ามาช่วยกัน And because this is true, a lot of change, unexpected, beneficial change, is coming to this world. เพราะว่านี่คือความจริงนะคะฉะนั้นเราคือการช่วยเหลือที่เป็นประโยชน์ของโลกเรากำลังเข้ามาสู่โลกของเราด้วยเช่นกัน The kind of change that world leaders and people in power cannot predict and cannot prevent. การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับโลกของเราเนี่ยนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นผู้นำโลกหรือคนในโลกเนี่ยไม่สามารถที่จะทำนายหรือคาดเดาอะไรได้นะคะแล้วมันก็ไม่สามารถมีอะไรที่จะหยุดการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ด้วยเช่นกัน To make a transition into a new type of planet consciousness, world leaders and the people need to become aware to a certain point. The vibration has to be raised a great deal. การที่จะเปลี่ยนเขาเรียกอะไร consciousness ของโลกเนี่ยนะคะนั่นหมายความว่าการเปลี่ยนแปลงของคนในโลกเนี่ยต้องถึงจุดหนึ่งนะคะซึ่งสามารถจะยกระดับการเปลี่ยนแปลงทั้งหมดของโลกได้ Don't rely on your governments or people in the classified world system to know how to raise a vibration on the planet, because they don't. เราไม่ต้องหวังพึ่งพาหรือว่าหวังให้government หรือว่า classify เนี่ยเขาที่จะมีการปรับพลังงานโลกนะคะเพราะว่าเขาก็ไม่รู้ต้องทำ It's a good thing we're not alone in the universe, because there are vast numbers of beings that do know. แต่ว่าCan we say it again? Yeah, I lost track. Sorry. No worries. That's okay. It's pretty deep stuff, really. It's not so deep. It's just that people have never crossed paths with this kind of awareness in their lifetime. Takes a little shake up and a little getting used to it. ก็คือว่ามันอาจต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเพราะว่าคนบนโลกเราไม่เคยรับรู้เรื่องราวต่างๆแบบนี้ขึ้นมาเลยมันก็ต้องมีการสั่นกระตุกกันหน่อยนะคะในการที่รับรู้เรื่องราว Beings from other worlds who are now motivated to help change not just Earth but other worlds as well understand how unconscious people are on Earth. มีต่างๆเลยนะคะที่เขาจะเข้ามาช่วยเปลี่ยนแปลงโลกของเราซึ่งการเปลี่ยนแปลงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงเฉพาะโลกของเรานะคะแต่จะเปลี่ยนแปลงใหม่ทั้งหมดทั้งจักรวาลซึ่งมีต่างๆเขาก็เข้าใจด้วยเช่นกันว่าคนบนโลกของเราเนี่ยไม่รู้อะไรเลย Conscious, yes, that you can run a body and you're familiar with your family and what's on the news and the world. เราคนบนโลกเราก็คือเราจะรู้ว่าจิตสำนึกของเราจะรู้ว่ามีตัวเรามีครอบครัวเรามีโลกของเรามีข่าวอะไรที่อยู่บนโลกของเราจะรู้เป็นเพียงแค่นั้น But you, the real being, needs to become aware of what you knew before you were born here. แต่ว่าเราในฐานะที่เราเป็น being หนึ่งนะคะเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราเป็นใครนะก่อนที่เราจะมาเกิดบนโลกใบนี้ Some of you came here with no memory, suppressed a long time ago in other lives. หลายๆคนที่มาเกิดบนโลกใบนี้นะคะก็คือว่าความทรงจำต่างๆถูกปิดเอาไว้นะคะนานมาแล้ว This didn't just happen just before you were born. It's a much deeper history than that. แต่ว่ามันไม่ใช่ก่อนที่ว่าเราจะมาเกิดบนโลกนี้ก่อนชีวิตนี้หรืออะไรนะคะมันมีความเป็นมาที่เป็น It's important that you understand that no language on this earth developed here originally. อยากให้ทุกคนได้รู้ด้วยเช่นกันนะคะว่าทุกภาษาบนโลกของเราไม่ได้ถูกวิวัฒน์หรือถูกสร้างขึ้นมาจากโลกใบนี้ All the races on earth represent vast numbers of races that live on other worlds. ทุกเผ่าพันธุ์บนโลกของเรานะคะก็เหมือนว่าเป็นสัญลักษณ์หรือเป็นตัวแทนของเผ่าพันธุ์ต่างๆที่อยู่ในจักรวาลที่ยังมาตั้งรกรากอย่างโลกของเรา There are worlds out there in the Milky Way, hundreds of them, that just have Asian type of people living on them. No Caucasians, no African Americans, none of that. มีดาวเป็นใน Milky Way ของเรานะคะมีดวงดาวเป็นร้อยดวงดาวนะคะคิดว่าจะทำตัวเลขไม่ผิดนะที่อยู่แบบคนเอเชียอย่างเดียวไม่มีฝรั่งไม่มีอะไรคนนะคะตามดาวต่างๆในเอเชียอย่างเดียวเป็นร้อยดาวนะคะใน Milky Way Galaxy ของเรา There are other worlds that have African American type people on them, and other worlds that have Caucasian, and some worlds that have bipedal, upright walking beings that are humanoid or not human.
แล้วก็มีดาวอื่นๆนะคะที่เป็นแอฟริกันอเมริกันเนี่ยอยู่ที่เป็นแบบเผ่าพันธุ์นั้นเลยนะคะแล้วก็เป็นดาวอื่นที่มีแบบฝรั่งอยู่อย่างเดียวเลยก็มีแล้วก็มีเผ่าแล้วก็มีดาวอื่นๆที่เป็นทั้งที่เป็นลักษณะเหมือนคนและอะไรที่แบบคล้ายๆคนเนี่ยอีกเยอะนะคะ Being that this is true, no race ever originated on this planet. ฉะนั้นแล้วนี่คือความจริงนะคะว่าไม่มีไม่มีเผ่าพันธุ์ไหนเลยที่ถือกำเนิดหรือวิวัฒน์มาจากโลกของเราเลย No human being, as you understand it, originated here. ก็คืออย่างที่บอกนะคะไม่มีแม้แต่คนเดียวที่เราวิวัฒน์กันมาจากโลก The races that are on Earth today were brought here generally as slaves, often unconscious, subconsciously suppressed, to do the dirty work. คือคนบนโลกของเราทุกเผ่าพันธุ์ที่อยู่บนโลกของเราเนี่ยนะคะถูกจับมาด้วยสาเหตุของการเป็นทาสหรือว่าถูกจับมาโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยว่าเราเป็นใครมาจากไหนอะไรกันมาก่อนเลยนะคะ To make beings behave under tyrants, your former awareness needed to be suppressed. ทีนี้การที่เราจะไปรู้จากตรงนี้ได้เนี่ยนะคะก็คือให้เรารู้ว่าไทแรนเนี่ยนะคะเขาเป็นคนที่ทำให้เราลืมตรงนี้ไปด้วยเหมือนกัน You're not aware it was done to you. เราไม่รู้ตัวว่าเราถูกทำอะไรมาบ้าง Some of you are becoming aware something was done to you before this life. บางคนก็อาจจะรู้ว่าเราถูกทำอาจจะรู้มาบางส่วนนะคะว่าเราถูกทำอะไรมาบ้างก่อนที่เราจะมีชีวิตนี้อยู่บนโลกนี้ And it was done to you and the people of this planet was not done to you by governments or classified people. ซึ่งการที่เราถูกกระทำแบบนี้ไม่ได้เกิดจากกษัตริย์หรือว่าพรรคที่ฝ่ายที่กระทำกับพวกเรานะคะ Because it was done to them too. เพราะว่าพวกเขาเองก็ถูกกระทำเหมือนกัน To make a transformation take place in a constructive and benevolent or kind way, all human beings on earth have to go through a kind of awakening transformation. การที่เราจะเปลี่ยนแปลงโลกไปอย่างสร้างสรรค์เพื่อประโยชน์ของคนนะคะนั่นหมายถึงว่าการเปลี่ยนแปลงเนี่ยจะต้องเป็นไปเพื่อประโยชน์ของทุกคนนะคะ The tyrants in few in number that did operate in secret on this planet, that did this terrible thing, are no longer here. ไทยแลนด์ที่กระทำคือไทยแลนด์จำนวนหนึ่งนะคะที่กระทำกับพวกเรากระทำกับโลกของเราเนี่ยนะคะตอนนี้เขาไม่ได้อยู่บนโลกของเราแล้ว They're not hidden in underground classified bases anymore. เขาไม่ได้ซ่อนตัวอยู่ที่underground หรือทับใต้ดินต่อไปแล้ว You've all heard of the little gray guys abducting people in extraterrestrial and disclosure circles. ที่เราเคยได้ยินข่าวว่ามีต่างดาวจับตัวคนไปทดลองเลยนะคะตอนนี้ก็คือไม่มีแล้ว That has not been done for 20 more or plus 20 or more years now. ตรงนี้มันหยุดทำไปแล้วประมาณมากกว่า20 ปีแล้วเนี่ยนะคะ The negative effects of people being afraid to remember remain. The technology and the beings who did this are gone. คือไอ้สิ่งที่อะไรภาวะความเป็นโรคอะไรต่างๆที่ได้นะคะก็คือเกิดจากเทคโนโลยีที่พวกเขาทิ้งไว้กับพวกเรานั่นเอง What you need to understand is that they were not removed by our governments, classified or military. แต่ว่าการที่จะเอาออกเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลาสสิฟายหรือรัฐบาลไหนก็ไม่สามารถทำได้นะคะ They were removed from people from other worlds without destruction. การจะเอาออกก็คือต้องมีจากเพื่อนจากต่างดาวนะคะจะเอาออกให้โดยที่ไม่เกิดความเสียเกิดขึ้น This means now we have the opportunity to recover who and what we are and why we exist. นั่นคือหมายความว่าพวกเราจะสามารถค้นพบหรือค้นหาได้ว่าเราเป็นใครมาจากไหนและพวกเรามีดำรงอยู่กันเพื่ออะไร Perry has these. She's shown them all to you before, but you know, in this book, probably the only book in existence that actually shows people what you look like as a soul or Atma. อันนี้ก็คือเป็นหนังสือแล้วนะคะที่สกอตโชว์ให้หนังสือเรียนเล่าเราเลยซึ่งแพรรี่ก็เคยโชว์ให้แล้วให้นะคะก็คือว่าอันนี้คือแอดมาคือตัวตนทุกคนเราจึงลักษณะกันแบบนะคะ Which means you're round. You are energy, but not atomic or nuclear. ก็คือนั่นหมายความว่าพวกเราทุกคนกลมเป็นพลังงานกลมๆนะคะ
It's not made of molecules or atoms or protons and electrons and all of that. ไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่โปรตอนอิเล็กตรอนไม่ใช่พลังงานเหล่านั้นเลยนะคะ It is comprised of an energy that's the same that's between all planets, galaxies, and dimensions that supports all those things floating in it. ซึ่งพวกเราทุกคนเนี่ยเป็นพลังงานเดียวกับพลังงานของดาวที่ซัพพอร์ตพลังงานทุกอย่างในจักรวาลนั่นเอง That is a conscious, omnipresent, meaning everywhere, type of energy. นั่นคือเป็นพลังงานของเขาเรียกอะไรของจิตสำนึกนะคะซึ่งอยู่ในทุกที่เลยนะคะที่เป็นตัวช่วยซัพพอร์ตทุกดวงดาวทุกจักรวาลทั้งจักรวาล Each one of us as the Atma or being can telepathically link into that. พวกเราทุกคนนะคะแอดมานะคะเราสามารถที่จะเชื่อมหรือเทเลพาธิกสื่อสารทางจิตกับพลังงานนี้ได้ตลอดเวลา The first half of the word human, Hu woman, Hu child, connects to it. ครึ่งคำของคำว่า human นะคะครึ่งคำแรกของคำว่า human ก็คือมาจากคำ human หรือ human เนี่ยนะคะก็คือคำว่า you เนี่ยนะคะก็คือเป็นการเชื่อมต่อกับพลังงานนั่นเอง So when you go into a disciplined meditation, ถ้าเกิดว่าเราได้มีการเขาเรียกอะไรทำสมาธินะคะ the beginning stages of deeper meditation are to still the mind and emotions to a still point. การทำสมาธิทั่วไปนะคะก็คือเหมือนการทำให้เราการเคลื่อนไหวหรือความจิตของเราอยู่ในภาวะนิ่งในระดับหนึ่งนะคะ That's where most people and teachers leave off. They don't go further. นั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมทั้งอาจารย์ครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็คือเราจะอยู่กันแค่ระดับหนึ่งนะคะไม่ได้ไปต่อ Once the mind and emotions are turned off, so that it's just you, then you have to become very dynamically creative with your imagination. เมื่ออารมณ์เขาเรียกเมื่อการเคลื่อนไหวแล้วก็จิตใจของเราอยู่ในจุดที่ลึกระดับหนึ่งมีการถูกปิดในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะถึงตอนนั้นเราจะต้องมีความรู้สึกว่าไดนามิกมีความที่จะกล้าที่จะจินตนาการอะไรไปมากกว่านั้น The reason for this is so as the spherical being, when it moves above the body, which it does every night when you put the body to sleep, it doesn't take any negative emotion or imagination with it. เหตุผลก็คือเวลาที่เรานอนหลับตอนกลางคืนแอดหน้าตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะเวลาออกไปเจอที่ออกเดินทางตอนที่เราหลับจะต้องไม่เอาพลังงานของความลบหรือความคิดลบๆเนี่ยไปด้วย Very important, because the basic law of the physical universe is that whatever we put out comes back. Every action creates an equal but opposite reaction in space-time. มันสำคัญมากๆนะคะเพราะว่าในการกระทำของเราที่เราส่งออกไปเราจะต้องได้รับผลของการกระทำนั้นนะคะไม่ว่าดีหรือไม่ดีเราจะต้องได้รับผลอันนี้คือเป็นกฎของจักรวาล When we're out of our bodies as the Atma, เมื่อเราออกจากร่างกายในแบบที่เราเป็นนักมากนะคะที่ตัวตนของ we are operating outside of space and time. นั่นคือเรากำลังเขาเรียกอะไรเรากำลังออกไปสู่นอกเหนือของคำว่าการเวลาและระยะทาง Beyond it, ก้าวเลยตรงนั้นไปอีกนะคะ connected to the heart of that which supports all life. นั่นคือเป็นการเชื่อมต่อไปใจกลางของซอสหรือพลังงานที่ซัพพอร์ตทุกสรรพสิ่งนะคะ So you see, just becoming very still doesn't change a world that's backward. คือถ้าเกิดว่าเราแค่เราอยู่เฉยๆนิ่งๆสงบมันก็ไม่ได้ช่วยเราจะเปลี่ยนแปลงโลกที่กำลังก้าวถอยหลัง Once we become very still, because the hue, vibration of it helps get us in that state where we can co-create with the source in new wondrous ways. เมื่อเราอยู่ในภาวะที่เราอยู่นิ่งสงบนะคะนั่นก็คือว่าเพราะว่าฮิวเป็นตัวช่วยทำให้เราอยู่ในภาวะสงบนิ่งเมื่อเราอยู่ในภาวะที่เราสงบและนิ่งเราก็คือสามารถที่จะโคเรทจะช่วยสร้างสรรค์อะไรได้อีก Perry, I wanted to ask you, is there a term in Buddhism for the omnipresent spiritual energy, or the energy under everything? ก็คือว่าเดี๋ยวจะถามแพทตี้ไม่แน่ใจนะคะบอกก็คือจะถามเรื่องของพลังงานของพระเจ้าที่อยู่ในทุกที่เนี่ยนะคะ I'm asking you, Perry,
Is there a term in Buddhism that describes the omnipresent living spirit? ในเดี๋ยวพระได้ถามต่อในพลังงานของในชาวพุทธเนี่ยเราสอนเรื่องของพลังงานพระเจ้าที่อยู่ในทุกที่ป่ะในทะเลไม่รู้จริงๆมีไหมคะ No we don't have this But you do hear about the void a lot, don't you? the void of Lord yeah the void yes of course Okay. Doesn't it seem a little odd that someone would tell you about the void, but nothing about the energy that can take you across it? จะบอกว่ามันไม่แปลกนะคะที่มีคนคนหนึ่งสอนเราเกี่ยวกับ void ก็คือสอนถึงนิพพานแต่ว่าไม่ได้สอนถึงพลังงานของพระเจ้าที่สแตกทุกสรรพสิ่งนะคะ Don't feel alone. I don't think that there is a religion or esoteric or metaphysical group on this planet that really explores what lies beyond that void. คือจะบอกว่าไม่มีศาสนาหรือไม่มีอะไรไม่มีใครเลยในโลกของเราเนี่ยนะคะที่จะสอนเราว่ามันมีอะไรที่เหนือโลกเหนือความว่างหรือเหนือนิพพานเราเข้าใจขึ้นไป It can't be done mentally. แล้วก็คือมันไม่มีใครสอนพวกเราเลย Can't be done emotionally. ไม่ว่าจะด้วยเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกไม่ว่าจะทำยังไงมันไม่มีใครสอนเราได้เลย Can't push open interdimensional doorways with the physical body or brain. แล้วก็ในร่างกายที่เป็นฟิสิกอลของเราเนี่ยนะคะเราก็ไม่สามารถที่จะไปตรงนั้นได้ด้วยเช่นกัน Unless you're so advanced from other worlds that you understand the technology of how to do this. นอกจากว่าเราจะยิ่งที่แอดวานซ์มากๆเนี่ยนะคะที่จะมาสอนเราว่าต้องทำ This too is common sense. อันนี้ก็คือเป็นเรื่อง common sense มาก The energy that appears to be, and this is important, this is why I say it, the energy that appears to be black in photographs from the Hubble telescope of space and all the galaxies out there floating in it. It appears black, but it isn't. ๆอันนี้คือเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะที่เราเห็นความว่างความมืดในจักรวาลที่เราเห็นกันนะคะไม่ว่าจะเป็นในโลกของเราในจักรวาลกว้างใหญ่ไพศาลทั้งหมดพลังงานตรงนี้ไม่ได้มืดไม่ได้ดับ It's actually a white golden light that's packed full of energy. Human eyes can't see it. จริงๆแล้วเป็นพลังงานแสงสีขาวประกายทองที่อัดแน่นด้วยพลังงานของพระเจ้าแต่ว่าด้วยตาของกายตาเนื้อของพวกเราไม่สามารถจะมองเห็นได้ Because human eyes are not designed to see above into a higher frequency. เพราะว่าตาที่เป็นกายภาพของเราไม่ได้ถูกแบบคือไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อให้เห็นความถี่ที่สูงเหนือขึ้นไปกว่านั้น But the real you that you've been made to forget can. แต่ตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยนะคะที่เราลืมไปแล้วเนี่ยนะคะสามารถจะมองเห็นได้นั่นคืออาตมาเราสามารถมองเห็นได้ All that we're doing in introducing the hue, which did not get created on this planet, is to assist you to have these experiences of awakening for yourself. ทีนี้ฮิวเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นสิ่งที่จะมาช่วยให้ตัวตนของพวกเราได้จดจำได้ช่วยพวกเราให้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา It's important. Yes. It's important to the more advanced master teachers and beings not from Earth that you participate in recovering yourself with them. ก็คือจะมีมาสเตอร์บีอิงต่างๆนะคะที่ได้อยู่ในโลกของเราซึ่งที่วัดมากๆเนี่ยนะคะจะมาร่วมด้วยช่วยพวกเรานะคะในการพวกเราเปลี่ยนตัว If you want to have association and communication and friendship with beings from other worlds and other dimensions, you have to become comfortable with knowing what they are. ถ้าเกิดว่าพวกเราอยากจะสมาคมอยากรู้จักเพื่อนกับอีกต่างๆอยากจะเป็นอะไรเชื่อมต่อสัมพันธ์กันเนี่ยนะคะเราเองเราก็ต้องรู้ก่อนนะคะว่าเราเป็นใครนะคะ So we have some catching up to do here on Earth to the beings who respect us already, even though they know most of people on Earth don't remember who they are. ดังนั้นเราเองเราก็ยังมีสิ่งที่จะต้องทำนะคะก็คือการที่ของพวกเราปรับนะคะพวกเราจะให้ตื่นรู้เพราะว่าบีอิงต่างๆมาสเตอร์ต่างๆเนี่ยเขารองพวกเราเป็นอยู่แล้วนะคะ
When I start to do sending out the hue in these presentations for all of you, or on radio shows or at conferences I've helped create or attended on Earth, most of you don't know about them. They help to bring or ground into this planet a new kind of energy that did not exist out in the multiverse before. คือในการจัดมีติ้งที่ประชุมนี้นะคะหรือว่าในรายการที่สก๊อตทำแล้วก็ในตามช่องอะไรต่างๆหรือว่าเป็นการทำงานที่ไม่ได้ออกมาสู่เบื้องหน้านะคะเป็นการทำงานที่จะต้องดึงพลังงานจากเหนือโลกขึ้นไปมาใช้ในการ Let me ask a question. How many of you are at least a little bit aware of what you look like as a being? แล้วก็ถามว่าพวกเรารู้กันหรือเปล่าคะว่าตัวตนที่แท้จริงของเรามีลักษณะแบบไหนตอบไปชื่อใจหน่อยเร็ว Fear That's good, because once you understand that, yes, you can begin to recover all those little teardrops of abilities over time. You can turn them on when most of them are not being used. The reason people on Earth only use 6 to 10% of their brain is because some of those teardrops in the real you are turned off. เมื่อพวกเราเริ่มรู้กันแล้วรู้จักตัวตนของเราแล้วเทียบกันนะคะในเทียร์ดรอปก็คือหยดน้ำต่างๆที่อยู่ที่แอดนาที่ตัวตนแท้จริงของเรามันมีการถูกปิดเอาไว้นะคะเหตุผลที่ว่าทำไมสมองของเราใช้งานได้เพียง 6-10% เพราะว่าหยดน้ำต่างๆที่อยู่ที่ตัวตนที่แท้จริงของเราถูกปิดเอาไว้นั่นเองแต่พอเราเข้ามาสู่เส้นทางของการเรียนรู้เราจะทำให้หยดน้ำต่างๆเริ่มมีการเปิดใช้งาน Genomes on the DNA that allow you to use higher faculties can be turned back on through precise sound frequencies. DNA ของเราที่ถูกปิดไปนะคะสามารถที่จะถูกเปิดใช้งานได้ก็คือด้วยการใช้คลื่นเสียงนะคะที่เหมาะสม The cures for all diseases can be taken care of with precise sound frequencies also. แล้วก็โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆก็คือสามารถจะรักษาได้ด้วยคลื่นเสียงนะคะ sound energy Some companies and some people on Earth are beginning to be aware of this and are developing technologies that can help in this way in wondrous new ways. มีบางบริษัทแล้วก็มีคนที่อยู่ในของเราได้เริ่มมีการเข้าใจเพื่อตื่นรู้เรื่องเหล่านี้แล้วนะคะได้มีการพัฒนาสิ่งต่างๆขึ้นมา The actual technology to do it completely exists off-world. จริงๆแล้วเทคโนโลยีต่างๆที่มันเกิดขึ้นจริงๆเกิดขึ้นจากที่นอกโลกเรานะคะไม่ได้เกิดจากโลกของเรา It can be brought to this planet when people on Earth ask for it. ซึ่งเทคโนโลยีต่างๆของนอกโลกเนี่ยสามารถเอามาใช้อย่างโลกของเราเมื่อคนบนโลกของเราได้มีการขอ If we think about that, what is true free will? ให้ลองคิดถึงคำว่าความหมายที่แท้จริงของคำว่า free will คืออะไร Is it what you grew up with and were taught in school and colleges? ใช่ไหมกับสิ่งที่เราเติบโตขึ้นมาเกิดขึ้นมาบนโลกเติบโตขึ้นมาแล้วถูกเรียนถูกสอนกันในโรงเรียนเข้ามหาลัยนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่ากับคำว่า free will Is true free will deciding who to vote for or walk across the street and buy some food in a store? free will นั้นใช่หมายถึงว่าเราจะเลือกใครดี free will สำหรับการข้ามถนนไหม free will สำหรับการไปซื้ออะไรกินหรือเปล่า That's just you running the brain and body to keep the body running. อันนั้นเป็นเพียงแค่ตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะเขาเรียกว่าร่างกายของเราเองให้ได้ทำอะไรให้มันได้แค่ถูกต้องเท่านั้นเองนะคะ True free will has everything to do with knowing who you are that is not a brain or body and how to move it around the multidimensional creation. True free will ที่แท้จริงนะคะการมี True free will ที่แท้จริงก็คือการรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะสามารถจะเดินทางไปไหนได้ทุก dimension นะคะ Human beings on Earth operating in true free will would never make decisions based on fear of the present or the future.
ถ้าเกิดว่าเรามีฟรีวิวที่แท้จริงเนี่ยนะคะในการตัดสินใจของเราจะต้องไม่มีการตัดสินใจอยู่บนพื้นฐานของความกลัวใดๆเลย Because no matter how many PhDs someone has, or how smart they are, even if they have a photographic memory on this earth, true free will does not enter into any of that unless they know why they exist. การมี True Free Will นั้นไม่ได้หมายความว่าอย่างเรามีปริญญาบัตรกี่ใบเขาเป็นด็อกเตอร์เรียนจบด็อกเตอร์กี่ใบนะคะตรงนั้นไม่ใช่เป็น Free Will ที่แท้จริงนะคะการมีนอกจากว่าพวกเขารู้จริงๆว่าตัวตนที่แท้จริงของเขาคือใครนั่นคือการมี Free Will ที่แท้จริง Human beings do not exist to live and run one body till it grows old and dies, and they're out of it going, oops, what happened? คือการมีชีวิตอยู่บนโลกของเราเนี่ยนะคะคือเราจะคิดแต่ว่าเราเกิดมาบนโลกเนี่ยเกิดมาอยู่ไปแล้วก็ตายออกไปแล้วกลับมามองตัวเองดูตัวเองเกิดอะไรขึ้นกับร่างนั้นของเรา Everybody in this hotel room looking at me has died so many times you would blow your mind if I told you how many. ในห้องเราเนี่ยที่เราอยู่ด้วยกันตรงนี้เนี่ยนะคะเรามีชีวิตกันมาตั้งเท่าไหร่ชีวิตแล้วถ้าเกิดสกอตบอกว่าแต่ละคนยังเกิดว่าตายมากี่ครั้งเนี่ยนะคะคือ And yet none of you have ever really died. คือจริงๆแล้วพวกเราไม่เคยตายกันเลยนะคะ Bodies have dropped away. คือร่างกายเราสูญเสียร่างกายเรา And you're left there floating as a sphere, scratching your head, going, what happened? เราออกจากร่างเรายังเหมือนกับเกาหัวเราอยู่เลยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างนั้นเลยนะ And then you're left with the puzzle of, now what do I do with myself? ทีนี้มันก็ตั้งคำถามใหม่เพราะเราไม่มีร่างแล้วใช่ไหมเราอยู่ที่หน้าเราก็ถามว่าเราจะทำอะไรกับตัวเราเองต่อไปดีถ้าตายไปแล้ว The consciousness you're dwelling in when that body dies and you move out of it is the type of thing that will create the beings that surround you. เมื่อเราสูญเสียร่างกายไปแล้วเนี่ยนะคะการที่เรารู้เนี่ยนะคะเราก็จะกลับไปเป็นที่ตัวตนของเราก็เป็นพลังงานที่อยู่ทั่วตัวเรา So if you are conditioned to fear of anything, fear of the present, fear of the future, you're going to be meeting with people of like mind. ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในภาวะของความกลัวนะคะกลัวปัจจุบันกลัวอนาคตถ้าเราตายไปแล้วหรืออะไรแล้วเนี่ยเราก็จะไปเจอกับ being ต่างๆที่มีความกลัวเหมือนเรา Out of their own fear and ignorance, they will encourage you to get back and get the security of another body with no memory. ทีนี้ต่างคนต่างไปเจอคนที่กลัวด้วยกันจะไปช่วยกันเพื่อจะให้ไปมีร่างกายใหม่โดยที่ไม่ต้องอยู่ในความกลัวกันได้ยังไง Karma and reincarnation, what are they? กรรมและการกลับมาเกิดใหม่คืออะไร Generally, they were teaching systems perpetuated by tyrant kings to keep people under their thumb. จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นการสอนมาจากเขาเรียกว่า King of Thailand เนี่ยนะคะเพื่อจะเหยียบทุกคนเอาไว้นั่นเองกดทุกคนไว้ No, I'm not referring to your king or anybody on earth. This happened before Earth. แล้วก็บอกว่าไม่ได้หมายถึง King ของเรานะคะแต่หมายถึงว่า King ที่อยู่นอกโลกของเราที่เกิดมีก่อนที่จะมีโลกเราอีก We can't blame our misguided leaders for being the way they are because they're in just as much fear as you are. เราไม่สามารถจะกล่าวโทษในระบบของเราได้เนี่ยนะคะเพราะพวกเขาเองก็อยู่ในความกลัวเหมือนพวกเราทุกคนนั่นเอง You see, if we throw stones at people on earth, we're throwing stones at ourselves like we're looking in a mirror in a glass house. ถ้าเกิดว่าเหมือนกับเราไปโทษใครเหมือนกับเราโยนก้อนหินใส่คนอื่นมันก็เหมือนกับว่าเราโยนก้อนหินใส่กระจกใส่เงาตัวเองในกระจกนั่นเองนะคะ Our real function here on earth is to remember who we are so we can help change it for the good of all life. คือจริงๆแล้วสิ่งที่เราต้องเปลี่ยนเนี่ยก็คือว่าเราจะต้องรู้นะคะว่าเราเป็นใครตอนนั้นก็คือการเปลี่ยนแปลงต่างๆจึงจะเกิดขึ้นได้จริงๆ As all of you begin to recover more and more of what you were made to forget, เมื่อเราตื่นรู้มากๆขึ้นเนี่ยนะคะแล้วทำให้เรารู้ว่าเราลืมอะไรไปบ้างเนี่ยนะคะ you're going to find in working with the Hue that a new wisdom will glow within your consciousness.
เราก็จะรู้ว่าการทำงานกับยิวนะคะจะทำให้เราฉลาดขึ้นนั่นเอง And that is the wisdom to know that we are meant to use the creative imagination in only one beneficial way. นั่นก็คือจะทำให้เราได้รู้ว่าการที่เราจะเกิดความคิดในการสร้างสรรค์เพื่อช่วยทุกสรรพสิ่งนั่นเองนะคะ We're meant to intentionally and consciously create new ways of doing things for the uplifting benefit of all life. นั่นคือเราจะช่วยสร้างสรรค์ทั้งแบบที่ทั้งแบบเหมือนกับทุกขณะจิตเลยทั้งรู้ตัวและไม่รู้ตัวเนี่ยนะคะเพื่อช่วยสร้างทุกสรรพสิ่งเพื่อทุกสรรพสิ่งนะคะ Not just life on planet Earth, ไม่ใช่เฉพาะแค่บนโลกของเรา the whole multidimensional creation. แต่ในทุกมิติทุกจักรวาล This means we're all capable of understanding the multidimensional creation. นั่นก็คือว่าเราจะต้องมีความเข้าใจในเรื่องของdimension ต่างๆมิติต่าง Whether you know this or doubt this or believe it or not right now, I know from my own direct experience, we are capable of recovering our ability to co-create with the source behind all life. ๆแม้ว่าตอนนี้พวกเราจะงงสงสัยไม่แน่ใจอะไรต่างๆก็เป็นไปได้นะคะแต่ว่าจากประสบการณ์ของท็อปเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าทุกคนมีความสามารถที่จะเรียนรู้จดจำตัวตนเองได้แล้วก็ร่วมสร้างสรรค์กับซอสได้เลยนะคะ The source behind all life is not a God you pray to. It's not anyone known on earth in the world's religions. It isn't any of that. ซอสที่อยู่เบื้องหลังของการสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งนะคะไม่ใช่กอดอย่างที่เราบนโลกรู้จักกันนะคะบนโลกของเรานะที่มีการเคารพบูชากราบไหว้กันไม่ใช่กอดแบบ The true source behind all life does not require that we worship it. ซอสนะคะที่อยู่เบื้องหลังพลังงานทุกอย่างไม่เคยขอร้องหรือไม่เคยบังคับอะไรใครให้มีการเคารพบูชากราบไหว้ That would keep people like little children. ว่าการทำแบบนั้นก็คือจะทำให้เหมือนกับทุกคนเป็นเด็ก We are comprised as Atmas of the same energy as the prime creator source behind all life itself. ๆเราเองมีพลังงานเหมือนกับย่อส่วนมาจากพลังงานของซอสเลยนะคะเหมือนกันทุกประการ What this source wants from us is to be able to respect all life in the entire multidimensional creation and co-create new ways of doing things with it. สิ่งที่ซอสต้องการจากพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะก็คือว่าขอให้พวกเราเนี่ยrespect กันทุกสรรพสิ่งนะคะแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสรรค์เพื่อทุกสรรพสิ่งนั่นเอง You could call this multidimensional wisdom 101. อาจจะเรียกว่าเขาเรียกอะไรนะหลากหลายมิติอะไร101แล้วเป็นคำพูดของทางฝรั่งเขาอะนะคะ What is common sense among human beings from other worlds is quite different from what people on Earth are aware of right now. common sense ของดาวอื่นโลกอื่นต่างจาก common sense ของคนบนโลกเรา And yet every single one of you is no less or no greater than some being from some other world, including any master teacher you can conceive of. คือพวกเราทุกๆคนเลยนะคะไม่ได้แตกต่างความสามารถการรู้ทุกอย่างไม่ได้แตกต่างจากบีอิงอื่นๆเลยที่อยู่ดาวอื่นนะคะเราไม่ได้ด้อยกว่าเลยแล้วเราก็ไม่ได้ด้อยกว่ามาสเตอร์บีอิงต่างๆที่อยู่ในจักรวาลด้วยเช่นกัน A true master teacher on many world systems out there that you don't know about have never been talked about on Earth yet. ซึ่งมาสเตอร์ต่างๆเนี่ยนะคะที่พวกเราบนโลกเนี่ยไม่เคยได้รู้จักไม่เคยเห็นไม่เคยอะไรหรือไม่เคยรับรู้อะไรเลย would never allow you to worship at their feet. มาสเตอร์ต่างๆก็จะไม่อนุญาตให้พวกเราเนี่ยเป็นไปกราบเท้ากราบกรานกราบไหว้บูชาเขานะคะเขาจะไม่อนุญาตให้พวกเราทำแบบนั้นเลย Only tyrants require that. มีแต่ไทแรนนะคะที่เราทำแบบ What they do insist upon is that you respect them, each other, and all life in the grand multidimensional creation where most of the Supreme Being really is. สิ่งที่มาสเตอร์ต่างๆนะคะต้องการให้พวกเราเป็นที่เราทำก็คือว่าให้เราเนี่ยเคารพในกันและกันแล้วก็ช่วยสร้างสรรค์เพื่อทุกสรรพสิ่ง
สร้างสรรค์ร่วมกับซอสพลังงานที่ซัพพอร์ตอยู่เบื้องหลังทุกสรรพสิ่งนั่นเอง In the atmosphere you breathe outside, อากาศที่เราหายใจกันเนี่ยนะคะ when you look at it with the perceptions of the Atma, not your physical eyes, you can see a white golden light behind it. หมายถึงว่าพอเราอยู่ขึ้นไปเหนือโลกของเราแล้วเนี่ยนะคะเราจะเห็นเหมือนกับพลังงานแสงสีขาวประกายทองเราเห็นด้วยตัวตนของเรานะคะอยู่ทุกที่เลย And as incredibly backward as human beings are on Earth right now, it runs through this planet. But the greater majority of that energy runs through the entire multidimensional creation as well. ซึ่งคนบนโลกเราไม่รู้เลยว่ามีพลังงานตรงนี้อยู่นะคะซึ่งพลังงานตรงนี้อยู่ทุกที่เป็นพลังงานที่รันในจักรวาลให้ทำงานได้เลย It has a deeper sound to it. แล้วก็ในพลังงานตรงนี้มีเสียงที่อยู่ในนั้นนะคะ It has a deeper light to it. แล้วก็มีมีแสงมีเสียงที่ลึกๆอยู่ในพลังงานตรงนี้นะคะ And we're meant to consciously know this and work with that. เราจะต้องมีสติในการรับรู้ถึงพลังงานตรงนี้เราก็สามารถทำงานร่วมกับพลังงานได้ I mean, how fortunate are all of us to know this on a planet where it's not taught or not even allowed to be taught in most places. พวกเราโชคดีแค่ไหนนะคะที่พวกเราได้รู้จักได้เรียนรู้ถึงพลังงานตรงนี้ซึ่งบนโลกเราไม่เคยมีการสอนอะไรกันมาก่อนเลยนะคะ It's really not true that governments, classified or otherwise, are suppressing this. They just can't promote it because they don't know it. คือความจริงก็คือ classify หรือรัฐบาลรัฐต่างๆนะคะเขาก็ไม่สามารถที่จะเอาเรื่องราวตรงนี้มาบอกพวกเราบนโลกได้ก็พวกเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ So you see, all of us on Earth have to recover who we are to experience a transformed world that can play among the stars. ฉะนั้นแล้วเนี่ยพวกเราทุกคนเนี่ยนะคะจะต้องกลับไปรู้จักว่าตัวตนของเราเป็นใครนั่นเองเพื่อที่พวกเราจะได้มีประสบการณ์ท่องเที่ยวในต่างดาวต่างมิติได้ไม่ใช่ท่องเที่ยวนะมีประสบการณ์ต่างๆในต่างมิติได้ When we go on these journeys, you are leaving your body behind in the trance state called sleep. You're simply putting it to sleep just like you do every night. เวลาที่เราจะออกเจอร์นี่กันเนี่ยนะก็เหมือนกับว่าก็จะทำให้พวกเราอยู่ในภาวะหลับซึ่งเป็นภาวะเดียวกับที่พวกเราเวลาหลับในตอนกลางคืนแล้วเราออกจากร่างกันไปนั่นเอง The difference is because of my training, because of the way I do this with my voice, which is a telepathic function, you can hear this and stay conscious and go on this journey while the body sleeps. แต่ความต่างกันก็คือว่าเพราะว่าสกอตเนี่ยนะคะจากการฝึกของสกอตเนี่ยจะทำให้พวกเราเนี่ยเอาในขณะเหมือนกับพวกเราอยู่ในร่างกายที่เราหลับแต่ว่าเรามีสติรู้ตัวตลอดเวลาในขณะที่เราออกเดินทางไปยังที่ต่างๆ The key to opening all the doors into recovering and awakening and enlightenment are hidden in the hue itself. การจะเปิดประตูไปสู่ของการตื่นรู้นะคะไม่ว่าช่องทางต่างๆก็คือว่าเมื่อเราเปิดประตูต่างๆนั้นนะก็คือจะนำเราไปสู่อยู่นั่นเองนะคะ It comes before all other sounds. ซึ่งอยู่เนี่ยก็คือเกิดก่อนเสียงอีกนะคะ It existed before the lower worlds of time and space were even created. แล้วอยู่ก็คือว่ามีอยู่แล้วดำรงอยู่แล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะมี lower world กัน It comes from a place much further away than Om or some other chant or other tones or words. ซึ่งอยู่เนี่ยอยู่ก่อนอยู่เหนืออยู่เกิดก่อนทุกอย่างที่เราจะรู้สึกกันเรารู้จักดีว่าโอมหรือเสียงต่างๆที่เราจะใช้กันในโลกนะคะอยู่ถือกำเนิดมานานมาก If you work with Om, like Om, A-U-M, it is connected to the mental plane. ๆถ้าเราโอมที่เราทำสมาธิกันเนี่ยนะคะอันนี้ก็คือเป็นการ connect กับmental plane นะคะ It does not and cannot take you into the etheric or across the void into the higher realities. ซึ่งสิ่งนี้ไม่สามารถจะพาเราขึ้นไปอย่างที่เป็นเพลนหรือหนึ่งพอยหรือว่าขึ้นไปอย่าง upper world ได้นะคะไปยังความเป็นจริงข้างบนได้ It can raise your vibration and make you more aware, a higher enlightenment about the lower dimensions of time and space.
ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเสียงฮิวเนี่ยนะคะสามารถจะพาเราขึ้นไปเนี่ยได้รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราขึ้นไปยังชั้นบนได้เลยนะคะBut it cannot set you free. แต่เสียงโอมเนี่ยนะคะก็คือเรามีประสบการณ์ทางนั้นได้แต่ว่าไม่สามารถทำให้เราเป็นอิสระได้ You don't want to get stuck on the mental plane, even though it's 4 major dimensions above here. เราไม่อยากจะไปติดอยู่กับเขาเรียกอะไรนะอยู่กับที่ mental plane นะคะถึงแม้ว่ามันจะอยู่สูงกว่าโลกของเรา dimension ของเรานะคะ The hue creates a round whole tone that vibrates the pineal gland in the center of the brain. เสียงฮิวเนี่ยนะคะเป็นเสียงที่เหมือนกับเป็นโทนเสียงที่เป็นกลมๆนะคะจะทำให้มีการสั่นสะเทือนที่ภายในแกลนของเราที่ต่อภายในของเรานะคะ If you're willing, all of you should just send out a hue, whatever tone you want. Close your eyes and feel that it's vibrating the head upward. ถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำนะคะก็เราลองส่งเสียงฮิวได้หลับตาและส่งเสียงฮิวดูนะคะแล้วเราจะรู้สึกว่ามีการสั่นสะเทือนที่ต่อภายในของเราแล้วเสียงนี้ก็คือจะขึ้นไปข้างบนได้ลงต่ำ Everybody do this with me once right now. You breathe in. เดี๋ยวให้ทุกคนทำพร้อมกันนะคะหายใจเข้า Breathe out. หายใจออก Imagine someone you love and respect. You're grateful that that is in your life, whatever that is. และให้จินตนาการถึงคนในครอบครัวหรือใครก็แล้วแต่นะคะที่เรารักหรืออะไรก็ได้ที่เรารักนะคะ And then just ask to be shown deliberately hidden truth on a grand multidimensional scale. แล้วขอให้เปิดเผยนะคะความจริงที่อยู่ในจักรวาลที่อยู่ในหลักมิติ And be shown the much greater knowing of the love within it. และให้โชว์ในความรักนะคะที่อยู่ไปลึกๆในทุกระดับ Let's send it out together once. ถ้าเราส่งเสียงพร้อมกันนะคะตรงนี้ค่ะ Now do it again, and this time feel how it's vibrating your head. ตอนนี้เดี๋ยวเราจะนะคะแล้วให้สัมผัสดูว่ามันมีการสั่นสะเทือนในหัวเราเลยนะคะเอาเลยค่ะ What it's really doing is opening a door in the mechanism we call the pineal gland in the center of the brain. สิ่งที่ฮิวทำเนี่ยนะคะก็คือเป็นการสั่นสะเทือนใช่ไหมคะกับเป็นการเปิดคล้ายๆเปิดประตูกลอ่ะไอ้ตรงภายในแกลนของเราเนี่ยนะคะให้มีการสั่นสะเทือนเพื่อจะได้มีการเชื่อมต่อ The hue puts you in the center of the white core of the spherical being that you are. ฮิวเนี่ยนะคะก็คือว่าจะทำให้พวกเราเข้าไปอยู่ที่ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือว่าแสงสีขาวที่เป็นธรรมะที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานั่นเอง And then an energy connection is made between you above that body through the pineal gland to the omnipresent living energy beyond earth. แล้วก็จะเมื่อมีการเชื่อมต่อกันนะคะจากต่อมไพโลของเราไปยังตัวตนที่แท้จริงของเราที่เป็นสีขาวแล้วก็เชื่อมต่อตัวไปยังซอสนะคะ The hue supersedes all other powers, beings, and technologies. ฮิวนะคะก็คือว่าทำให้เราคือได้เห็นทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีหรือยิ่งอะไรต่าง You will discover that anything of a negative nature, whether it's out of body or in bodies or misuse of science, cannot penetrate the hue when you're in it. ๆว่าเราอยู่ในพลังงานของฮิวในส่วนของฮิวนะคะไม่ว่าพลังงานที่เป็นลบสิ่งต่างๆที่เป็นลบหรือว่าเทคโนโลยีต่างๆที่ไม่ดีต่างๆนะคะไม่สามารถมาทำอะไรกับฮิวเมื่อเราอยู่ในพลังงานของฮิวได้เลย By its very nature, it forms a certain protection for you to recover who you are. เป็นธรรมชาตินะคะว่าฮิวจะเป็นพลังงานที่จะปกป้องพวกเราเองให้เข้าสู่พลังงานของการเติบโต Now come back and open your eyes for a moment. ตอนนี้กลับมานะคะลืมตาขึ้นสักครู่หนึ่ง And let me ask you, ก็ขอถามคำถามหน่อยนะคะ do you have any questions you would like me to explore with you now before we go on a journey? มีคำถามอะไรที่อยากจะรู้จักกับ
จากตอนนี้ก่อนที่เราจะออกเดินทางกัน Anything that is troubling you or anything that would get in the way or ground you to earth, you want to leave that behind just for a short time. อะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้เราถูกยึดติดทำให้เราไปไหนไม่ไกลให้เราต้องติดอยู่กับโลกนะคะให้เราวางไว้ชั่วคราว No questions. ไม่มีคำถามนะคะมีไหมไม่มี Then if you would like, we could go on a little journey outside the atmosphere of planet Earth to start off. เพราะฉะนั้นพวกเราจะออกเดินทางกันไปยังนอกบรรยากาศโลกกันนะคะ This is not difficult. This is easy. แล้วก็บอกไม่ยากเลยง่าย This means if you think of it as being difficult, you will create it being difficult. นั่นหมายความว่าถ้าเราคิดว่ามันยากมันก็จะยาก And that omnipresent energy we call the hue will simply co-create difficulty with you. นั่นคือพลังงานของพระเจ้าก็คือพลังงานอยู่ก็คือจะร่วมสร้างไปกับพวกเรานั่นเองเมื่อพวกเราคิดว่ายากพลังงานนี้ก็จะบอกว่ายากช่วยสร้างยากให้เราด้วย This is because the thing people call divine spirit, without understanding it, is a co-creator with what we imagine. คือพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่คนในโลกเรียกกันหรือที่พวกเราไม่รู้จริงๆแล้วคืออะไรนะคะพลังงานศักดิ์สิทธิ์คือพลังงานที่ร่วมสร้างนั่นเอง People aren't taught this on earth, so why should they know it? คือคนบนโลกคุยกันแต่ว่าพวกเราไม่รู้ว่ามันคือ Just because they're not taught it doesn't mean that they're not capable of understanding it once they are exposed to it. ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้ถูกสอนกันบนโลกทำให้เราไม่สามารถที่จะเข้าใจอะไรมันได้ So when we go on these journeys, you are literally immersing yourself in an infinite, omnipresent living energy that is not nuclear or atomic in nature, that you are also comprised of as an energy being. ก็คือในการออกเดินทางครั้งนี้เนี่ยนะคะเราก็คือจะไปอยู่รวมกับในพวกสรรพสิ่งนั่นเองนะคะไปอยู่รวมกับพลังงานบนโลก You don't need to worry about figuring this out mentally or understanding it at the depth of infinity yet. คือณเวลาตรงนี้นะคะออกเดินนี้กันไม่ต้องพยายามเข้าใจอะไรเลยทั้งนั้นนะคะไปเดินทางปล่อยไปเลยนะคะ Just be aware of it and things will unfold naturally. แล้วก็คิวเพียงแค่รับรู้แล้วก็ไปตามไปเลยนะคะ And we are required to be the captains of our ships. เราเองก็คือเป็นกัปตันยานของเราเองแต่ละคน If you're going to go play in the higher worlds one day in complete awareness, we have to be trusted and know what we're doing. ทีนี้ถ้าเกิดว่าสมมติว่าเราต้องควบคุมยานของเราเองว่าเราต้องไปยังมิติไดเมนชั่นต่างๆนะคะเราจะต้องมั่นใจแล้วก็เชื่อใจตัวเราเองด้วยนะว่าเราจะไปทำอะไรเราจะไปไหน So there's a difference between what people do who believe something in faith and die in a belief, and more masterful people that have direct experience and know what they understand. มันจะมีเรื่องของความเชื่อความศรัทธานั่นก็คือว่าเราจะถูกให้สอนกันว่าเราเชื่อศรัทธาอะไรแบบไหนนะคะมันจะต่างกับการที่เรารู้ได้ด้วยตัวเองหรือมีประสบการณ์ตรงได้ด้วยตัวเอง So you see, people that have faith only cannot be trusted to go and play a more mature part in creation. คนที่มีแต่ความศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยนะคะพวกเขาก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปมีประสบการณ์นอกที่อื่นดาวอื่นไดเมนชั่นอื่นต่างๆแบบนี้ได้นะคะเพราะว่ายังไม่มีใครเขาเรียกอะไรนะมีต่างๆเขายังไม่ไว้ยังไม่ได้เชื่อใจเพราะเรายังมีแต่ความศรัทธาความเชื่ออยู่นั่นเองนะคะ A child being given the ability to co-create with the energy that comes from the higher realities would destroy everything. คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่รู้จักอะไรยังไม่รู้จักตัวตนจริงๆของเราเนี่ยนะคะเมื่อเราสามารถทำอะไรต่างๆเหล่านั้นได้เนี่ยเราเองสามารถจะทำลายตัวพวกเราเองได้เลยด้วยความไม่รู้ A childlike person who is humble and respectful of all life and who is respected by all life
has the doors to eternity opened onto it. ก็คือเปรียบเทียบเหมือนกับคนบนโลกก็เหมือนเด็กๆนะคะเด็กถ้าไม่รู้อะไรใช่ไหมทำอะไรก็เกิดความเสียหายแต่ถ้าเกิดว่าเด็กคนนี้อยากเรียนรู้ด้วยความที่จะอยากรู้อยากอะไรใช่ไหมคะแต่ว่ามีการรู้ตัวมีประสบการณ์รู้อะไรเองนั่นเองฉะนั้นแล้วสิ่งต่างๆนี้ต่างๆเขาก็คือจะเกิดความเคารพก็คือจะช่วยให้เราทำอะไรให้เราได้เรียนรู้อะไรเดินทางอะไรไปไหนก็ทำได้ There's a certain new ray working through the omnipresent you in eternity. ก็คือว่ามีเราเรียกว่าเป็นนิวเรย์นะคะเป็นแสงใหม่ที่ก็คือทำงานกับจิตสำนึกใหม่นะคะที่ทำงานในทั้งบทที่แต่ที่ได้พูดไป In the process of each individual recovering who they are, it imparts to them a new wisdom of understanding, such that as they become free this time, they cannot go backwards and be trapped by anything ever again. ในกระบวนการในขั้นตอนของมีการเกิดขึ้นเนี่ยนะคะเมื่อเราได้มีประสบการณ์อะไรต่างๆแล้วเนี่ยมันจะนำเราไปสู่ประสบการณ์ต่างๆมากขึ้นซึ่งเราจะไม่มีวันถอยหลังกลับไปยังในจุดที่เราไม่รู้อะไรอีกต่อ To state it another way, when the hue crosses your path and you cross the path of the hue, the first sound behind creation, your path begins to spiral gently upward. เมื่อเราได้รู้จักเสียงฮิวนะคะหรือแสงเรย์แล้วเสียงฮิวได้รู้จักเรารู้จักเสียงฮิวการรู้ของเราการรู้จักคนของเราก็เหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะการหมุนเป็นสไปรัลขึ้นไปอย่างที่ข้างบนอย่างเดียวนะคะการตื่นรู้นะคะ It is not limited to this lifetime or a body. มันไม่มีข้อจำกัดอยู่เฉพาะว่าในร่างกายนี้เท่านั้นนะคะ The journey in this new ray in the hue works only one way. การเดินทางนะคะการเดินทางไปกับนิวเรย์กับในเส้นเสียงฮิว Fortunately, it's not reversible. เป็นเส้นทางที่ไม่มีวันถอยหลังจากนั้นเมื่อรู้แล้วก็รู้ต่อ As beings made of the one source energy, ในฐานะที่เราเป็นบีนิ่งหนึ่งเนี่ยนะคะเราก็คือพลังงานก็คือพลังงานของพระเจ้า what we focus on and put our imagination in, this omnipresent power, the one power, creates with and for us. เมื่อเรามีการใช้จินตนาการนะคะพลังงานของพระเจ้าหรือพลังงานของทุกที่เนี่ยก็คือจะเข้ามาร่วมสร้างมาช่วยเราสร้างสรรค์นั่นเอง We are not the one power, we just live in it. แต่พวกเราไม่ใช่เป็นพลังงานนั้นนะคะเราต้องใช้พลังงานของทุกสิ่งมาช่วยสร้างในจินตนาการ So when you wield higher faculties of the Atma, when you use them, เมื่อเราใช้ความสามารถที่เป็นความสามารถเดิมที่แท้จริงของจักรมากนะคะ they should only be used when they will be of benefit to all life, not just life on earth. พลังงานนี้หรือการสร้างสรรค์นี้จะต้องเป็นไปเพื่อทุกสรรพสิ่งนะคะไม่ใช่เฉพาะเพื่อช่วยโลกใบนี้ใบเดียวของเราแต่เพื่อทุกสรรพสิ่ง Otherwise, we get into trouble and end up unconscious on another planet, like what happened with all of you on this world now. ไม่เช่นนั้นแล้วพวกเราก็จะเจอกับปัญหานะคะเหมือนกับเราไปอยู่ที่ดาวไหนไปอยู่ดาวไหนโดยที่ไม่รู้อะไรอีกเหมือนกับที่เรามีประสบการณ์กันบนโลกนี้อยู่นั่นเอง The end of reincarnation, as you know it, and karma, comes about when you're aware enough to stop giving it energy. การเกิดใหม่หรือว่ากรรมต่างๆนะมันจะหยุดมันได้ก็ต่อเมื่อพวกเราเรียนรู้ที่จะหยุดพลังงานรู้จักเรื่องราวนะคะ If someone tells you it takes an eternity of lifetimes to become pure and perfect in God, they are not aware enough to assist you. คือถ้าเกิดว่ามีใครมาบอกว่าต้องใช้เวลาเป็นทั้งชีวิตหรืออะไรนานๆไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อจะกลับไปรวมกับพระเจ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือว่านั่นเองเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน There isn't any way to make a body on earth or a being running it perfect. มันไม่มีทางที่จะให้ร่างกายอย่างเงี้ยนะคะทำงานได้เป็นสมบูรณ์แบบเดี๋ยวนะคะนี่เขาฟังต่อ It's never been about perfecting a body. มันไม่ได้หมายความว่าการตื่นรู้หรือการไปพบพระเจ้า
คือการมีร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรง It's not even been about perfecting the Atma, the spherical real you. แล้วก็ไม่ใช่หมายถึงว่าการไปสะท้อนถึงว่าแต่นั่นหมายถึงว่าการก็ต้องกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริงเลยนะคะ You can't make perfect what is already that way. คือแอดมาเนี่ยเขาเป็นร่างกายที่เขาสมบูรณ์แบบในแบบตรงนั้นอยู่แล้วนะคะ But you can become aware that you are still centered in the prime source behind all life, that is above time and space, and you've never left it. แต่สิ่งที่เราทุกคนจะต้องรู้ไปมากกว่านั้นก็คือว่าเราทุกคนเนี่ยนะคะก็คือเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้างนั่นเองและเราทุกคนเนี่ยก็อยู่ตรงนั้นกับพระผู้สร้างซึ่งเราไม่เคยจากไปไหนเลย The problem comes about when a person, a being, believes they are a body and a brain with no memory in a lifetime like people are on earth. ปัญหาก็คือว่าปัญหามันจะเกิดก็คือว่าพวกเราจำไม่ได้ว่าเราเป็นใครพวกเราคิดว่าร่างกายนี้เป็นของเรานั่นเองนะคะ Don't feel alone. There are other worlds as well being corrected that have masses of people who don't remember who they are. Not many, but Earth is one of them. ก็คือว่าไม่ต้องอย่าคิดว่ามีแต่โลกเรานะคะดาวอื่นก็มีเหมือนกันที่คนที่อาศัยอยู่บนดาวนั้นพวกเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเป็นใครมาจากเขาคือติดเหมือนกับคนบนโลกของเราเนี่ยแต่ก็มีไม่เยอะนะคะนะที่เป็นแบบ Every one of you as an Atma is an extraterrestrial. ทุกคนเนี่ยนะคะพวกเราทุกคนตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือแอนนาใช่ไหมคะและพวกเราทุกคนก็คือเป็นต่างดาวต่างมิติ In fact, all your physical bodies didn't originate on Earth, so they're extraterrestrial too. คือร่างกายเนี่ยก็คือไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาบนโลกนี้นะคะนั่นก็คือหมายความว่าเราก็เป็นต่างดาวกัน So is it such a big deal to embrace the beings of wonder that exist out in the multiverse if you once lived there yourself? ฉะนั้นแล้วถามว่ามันเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นหรอเมื่อเราก็เป็นต่างดาวกันทำไมเราต้องไปตื่นเต้นกับการเห็นต่างดาวต่างมิติในรูปแบบอื่นนะคะเพราะพวกเราเองเราก็จะอยู่กันตรงนั้นกันอยู่แล้วคือมาอยู่กันอยู่แล้ว This is not just about respecting all life that's not on Earth. It's about rediscovering how to respect life on all these dimensional levels. มันไม่ใช่ว่าแค่การเคารพกันและกันบนโลกของเรานะคะแต่ว่าคือการเคารพกันและกันกับสิ่งมีชีวิตต่างๆมีเอกต่างๆที่อยู่ดาวอื่นโลกอื่นในไม่ใช่เกิดทุกเรื่องทุกอะไรเลยนะคะ Let's go on a journey. เอาออกเจอนี่กันนะคะ Take several deep breaths and let out all your fears of the present and the future, health, family, whatever it might be that's relative to a physical body and its limitations. Just put it aside. หายใจเข้าออกช้าๆประมาณสัก2-3 ครั้งนะคะให้วางความกังวลความกลัวอะไรต่างๆครอบครัวปัญหาต่างๆนะคะให้หลุดไป Just for a little while. แค่วางไว้ชั่วคราวเท่านั้นนะคะ When I start to send out these huge sounds, they're going to be in higher tones because they are helping your bodies you have in higher dimensions that you're running right now as an Atma go to sleep. เดี๋ยวก็จะส่งเสียงฮิวนะคะซึ่งเสียงก็คือโทนจะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเสียงฮิวนี้จะถูกส่งไปยังตัวตนของเราที่อยู่ที่เพลนต่างๆที่อยู่เราขึ้นไปที่เราเข้าใจกันนะคะให้ตัวตนร่างต่างๆของเราที่อยู่เพลนต่างๆได้เข้าสู่การหลับนะคะจะออกเดินทางไปพร้อมกัน All emotion that you experience in this life, particularly after you are a grown adult, comes from the astral plane, next major division up. ทุกอารมณ์ความรู้สึกที่เรามีกันอยู่บนโลกนี้นะคะที่เราเติบโตขึ้นมาของเรื่องราวความรู้สึกต่างๆก็คือเราได้อารมณ์ความรู้สึกมาจากแอสโตรเพลนอันหนึ่งคือเพลนเราขึ้นไป As an individual spherical being, you are running more than one type of physical body at one time. การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะเรานำหลายร่างกายในเวลาเดียวกันในขณะเดียวกัน It's not important whether you remember the name and what you're like in the astral plane. Many of you go into dreams at night and come back remembering what you were doing in that other body. ในบางคนเนี่ยนะคะเวลาที่เราหลับกลางคืน
เราอาจจะไปเที่ยวไปเจอเราตัวเราเองที่อยู่เพลนต่างๆนะคะไปทำอะไรมานั่นเองนะคะ The matter that makes up the astral plane is of a finer matter than what you know of on earth. ที่ astral plane เราเนี่ยนะคะก็คือว่ากายเขาเรียกอะไรกายสสารส่วนประกอบเลยเนี่ยก็คือว่าจะละเอียดกว่ากายเนื้อของเรา These higher so-called heavens have wars in them and police. ซึ่งที่เรา Animals are slaughtered for food. It's not what people think. ซึ่งที่ astral plane เราเนี่ยนะคะซึ่งชาวโลกอาจจะคิดว่าเป็นสวรรค์แต่สวรรค์เนี่ยนะคะก็มีการฆ่ากันนะคะมีการกินสัตว์มีการทำร้ายกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่ได้แบบเป็นสวรรค์ที่คนชาวโลกเข้าใจ An astral body you're running there could live 1,000 or 10,000 or 50,000 years compared to an earth body. ซึ่งกายที่astral plane นะคะสามารถอยู่ได้เป็นพันปีนะคะหรือเป็นหมื่นปีหรือเป็นพันปีหรือ5,000 ปีนะคะจำไม่ได้เป็นหมื่นหรือเป็นพันนะคะ It's just another physical type of form to experience emotion because all energy is moved by emotion there. แต่ก็คือว่าเป็นกายอีกกายหนึ่งเพื่อให้ได้มีประสบการณ์นั่นเองนะคะเป็นพลังงานอีกรูปแบบหนึ่งที่ให้ได้มีประสบการณ์นั่นเอง All energy is moved by thought on the mental plane, several dimensions above that. ซึ่งเพลนที่อยู่สูงขึ้นไปก็คือที่เป็นพูดถึงในข้อเพลนนะคะก็คือว่าพลังงานต่างๆโลกต่างๆถูกขับเคลื่อนกันด้วยความคิด They are not free places. พวกเขาก็ไม่ได้มีเป็นอิสระอย่างที่เราเข้าใจนะคะ Because they have positive and negative, good and bad running through them too. เขาก็มีพลังงานทั้งบวกและลบอยู่ในเพลนหนึ่งในโลกนี้ด้วยเช่นกัน So when we go on these journeys, sometimes I endeavor to take you all above the void into the first or second areas of the higher realities where no time and space exists and no negative nature exists. นั่นคือก็คือจะพาพวกเราเหนือโลกทางต่างๆขึ้นไปนะคะก็คือยังไปยัง upper world เลยที่อันดับที่1ที่2จาก upper world นะคะขึ้นไปนะคะซึ่งไม่มีเรื่องของเวลาและระยะ It's a little bit of this kind of enlightenment we want to bring back to the body when you wake it up at the end of this journey in that hotel room. นี่ก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการตื่นรู้นะคะที่เราออกจากนิพพานเราก็จะนำการตื่นรู้เนี่ยกลับมายังร่างกายของเราที่อยู่ในโรงแรม I will begin these tones to assist you now. อันนี้ก็จะส่งเสียงที่ออกไปเพื่อช่วยพวกเรา You. You.
The sound of eternity เป็นเสียง comes ของ from a source. The sound of eternity comes from a source. เสียงนี้เป็นเสียงของความอมตะที่มาจากซอสนั่นเอง It is not in the void. What can you tell me about this? It is not in the 5 lower dimensions of time and space. I don't hear you very well. It is, Can you adjust the volume? it is quite beyond the void, known to most Sorry. religious and esoteric groups on earth. Hello? Can you hear me now? Sorry. Hello? Can you hear me? Yes? Okay, because I got a problem. Can't hear you very well. Okay. Time to travel another time. Okay, can you hear me okay? Can you hear me okay? Please go ahead. Yes, again. Can you hear me okay? If you can put more volume, it will be best for me. I can't hear you. You're talking too close to the mic. Should I continue? Hold on, please. Hello, can you hear me? Yes. Okay. Okay, continue. No, we haven't left our bodies yet. Some of you may have already. Can you hear that? ยังได้ยินอยู่ไหมคะ What? Yes, okay, okay. Okay. You can hear me. The doors that these tones open are still open. We do not have to open them again. ประตูนี้นะคะ เมื่อกี้ได้เปิดไปแล้ว เราไม่จำเป็นต้องเปิดอีกครั้งหนึ่งนะคะ คือเป็นการเชื่อมต่อนะคะ Imagine being above your body as a spherical being looking kindly down on the form that's sitting there in the hotel. จินตนาการนะคะว่าเราคือเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเป็นรูปร่างที่เป็นกลมๆนะคะ ให้มองลงมาอย่างร่างกายของเรานะคะ ด้วยความรักความเมตตา This is easy, just like daydreaming. มันง่ายๆเหมือนกับฝันกลางวัน Daydreaming is just like you sitting in a chair looking out the window wherever you live and imagining yourself being somewhere else. มันเหมือนกับการฝันกลางวันที่เรานั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วมองออกไปนอกหน้าต่างนะคะและจินตนาการถึงอะไรนั่นเองนะคะถึงคนคนหนึ่ง Where you are in the hotel, you're hovering above your body. Imagine your feet wiggling your toes in luminous green sand. ตอนนี้นะคะก็คือว่าเราออกไปยังข้างนอกแล้วตอนนี้ให้จินตนาการว่าเรากำลังขยับนิ้วเท้าของเรานะคะในทรายสีเขียวนั่นเอง You look down and you can see your bare feet, and they're wiggling in this glowing, soft, comfortable green sand. ให้เรามองมาที่เท้าของเรานะคะแล้วก็ได้สัมผัสเลยนะคะว่ามันเป็นพลังงานสีเขียวอบอุ่นนะคะแล้วก็นุ่มๆนะคะเป็นสายนุ่มๆ And you can feel this green energy very peaceful. It feels cool and warm. As it moves up your legs, you feel happy, serene, comfortable. ให้เราสัมผัสถึงพลังงานสีเขียวนะคะที่วิ่งผ่านเท้าของเราขึ้นมายังขาของเราพลังงานถึงความอบอุ่นความนุ่มความสบายนั่นเองนะคะ This green energy is about recall and remembering. พลังงานสีเขียวเนี่ยนะคะก็คือเป็นพลังงานของการจดจำได้พลังงานของความทรงจำ And as it moves up your torso and up through your chest and arms and up your neck, you find that you want to lift your head up, smiling. And you look up and you can see a spherical Atma, you, looking down on this perfect body. เราให้เรามองตามพลังงานที่วิ่งขึ้นมาจากขาของเรานะคะขึ้นมายังลำตัวขึ้นไปยังหน้าอกขึ้นไปที่คอของเราแล้วก็เห็นว่าเรากำลังเงยหน้าขึ้นไปมองตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือแอตมานะคะ
ขณะเดียวกันก็เห็นแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเรามองมายังร่างกายของเราเช่นกัน The body looks to be about 36, perfectly, flawlessly healthy. ร่างกายที่เราเห็นเนี่ยนะคะก็คืออยู่ในช่วงอายุประมาณ36 ปีเป็นร่างกายที่สมบูรณ์แบบแล้วก็สวยงามนะคะ This body can smell and see and taste and touch things in the reality where this green sand is. ซึ่งร่างกายนี้นะคะสามารถจะสัมผัสรู้สึกได้กลิ่นได้อะไรเหมือนกับเหมือนทั่วๆไปเลยนะคะแล้วเราสามารถจะสัมผัสพลังงานตรงนั้นที่เราอยู่บนทรายสีเขียวได้เลยนะคะ And that physical form is actually energy. It looks just like you. And it is a projection of the Atma hovering above it, you. ซึ่งร่างกายนั้นนะคะก็เป็นร่างกายแบบหนึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเราเนี่ยสร้างขึ้นมานะคะให้เหมือนกับตัวตนของเราที่อยู่บนโลกนี้ของเราแต่ว่าเป็นอะไรที่ดูอ่อนเยาว์กว่าแข็งแรงกว่านี่เอง Look down on that body from about 12 feet above it, from the center of your being that is round, and you can see the smiling face looking up at you. ตัวนี้นะคะให้เหมือนกับว่าเรามองมาที่ร่างกายของเราที่อยู่ต่างไปประมาณ12 ฟุตนะคะให้กับร่างกายนี้ของเราด้วยนะคะ Now, take a look around you with that physical form that's standing in the beach in bare feet, and look and see where you are. You are not on earth anymore. ตอนนี้ให้เราใช้ร่างกายของเรานะคะที่อยู่บนทรายสีเขียวให้มองไปรอบๆนะคะว่าเราเห็นอะไรบ้างตอนนี้เราไม่ได้อยู่ที่โลกกันแล้ว You look around and you can see my friend Torellian, the ambassador of the Sayres race, 18 feet tall, standing with a body that looks to be about 36, with his knees in ocean water. Up to the ocean is up to his knees, and he's smiling at you. ให้เรามองไปรอบๆนะคะเราก็จะเห็นเพื่อนก็คือโคเรียนนั่นเองนะคะยืนอยู่ในทะเลนะคะมีสูงประมาณ18 ฟุตนะคะแล้วก็มีร่างกายอายุประมาณ36 ปีเช่นกันนะคะมามองพวกเรายิ้มให้พวกเราเองนะคะ When you look above him, you see a beautiful spherical being like yourself, which is really who he is, running that 18-foot tall body that's smiling at you. ถ้าเรามองเหนือคอร์เรียนขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็นตัวตนที่ของคอร์เรียนซึ่งก็เป็นหน้าเป็นกลมๆเหมือนกันนะคะที่ตัวตนที่แท้จริงของคอร์เรียนก็คือใช้ร่างกายที่เราเห็นร่างกายของคอร์เรียนนั่นเอง Look at the ocean water that extends out into the horizon from this area that's like a tropical island, and you can see that the water is luminous. It's blue-green, a combination. ลองให้เรามองไปที่น้ำในทะเลนะคะน้ำในทะเลนั้นเรามองออกไปเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะคะมองไปจนสุดลูกหูลูกตาเลย And then you look around the beach and you see that there is a crescent-shaped, half-moon-shaped beach, green glowing sand, and you reach down with your hand and you pick up the handful of the sand and you can see it's made of tiny, perfectly polished, transparent green crystals, emeralds. แล้วให้เรามองไปที่ชายหาดนะเราจะเห็นชายหาดเป็นรูปพระจันทร์รึ่งเสี้ยวนะคะแล้วก็ให้เราใช้มือเนี่ยหยิบทรายในกรอบทรายตรงนี้ขึ้นมานะคะเราจะเห็นว่าเม็ดทรายเนี่ยก็คือเป็นพลังงานเนี่ยนะคะสีเขียวๆใสๆนะคะ Several beings who are friends of mine and yours charge the sands in this beach so that the energy moves up your legs, up through your smiling face, and up into the white core of your spherical being hovering there, and out into the green layer where it turns some of those teardrops on, and they brighten. เพื่อนๆของเราเนี่ยนะคะจะเป็นคนที่ส่งพลังมายังชายหาดมายังทรายเหล่านี้นะคะเราจะให้เราสัมผัสพลังงานว่าพลังงานเนี่ยวิ่งขึ้นมาจากเท้าของเราขึ้นมายังตัวของเรานะคะแล้วก็ขึ้นไปยังที่คอ energy ของเราก็คือแสงสีขาวตรงกลางที่อยู่อันมาของเราแล้วก็พลังงานนี้ก็ส่งต่อไปยังแสงสีเขียวที่อยู่ในแอดมาของเรานะคะแล้วก็ประกายขึ้นมาในหยดน้ำประกายขึ้นมา These individual teardrop-shaped higher faculties in one layer of your being as an Atma cannot be turned off now. ตอนนี้หยดน้ำนะคะที่ได้ประกายขึ้นมาตอนนี้ได้มีการเปิดแล้วนะคะเมื่อเปิดแล้วก็จะไม่มีการปิดนะคะ And as you go on journeys out of your body every night with friends from very far out of town,
that will transmit a certain wisdom and new awareness into the brain and body you grew up with on earth. ทีนี้เราเวลาที่เราหลับในตอนกลางคืนเนี่ยนะคะเพื่อนของเราเนี่ยก็จะช่วยนะคะให้การรับรู้อะไรของเราเนี่ยช่วยให้สมองและร่างกายของเราเนี่ยสามารถจะรับรู้เรื่องราวของการเรียนรู้ได้มากขึ้น Listen, and you can hear the sound of the hue vibrating off the ocean waves. ให้เราฟังลองฟังเสียงดูนะคะที่มีเสียงดังขึ้นมาแล้วก็เป็นเสียงจะเป็นเสียงประกอบกับเสียงคลื่นไปเลยนะคะสั่นสะเทือนคลื่นไปด้วย It sounds like a million humming bees mixed with the high note of a flute, and men and women with beautiful voices singing the hue. It's a round, whole, beautiful, multidimensional tone. And you can ฟังดูนะคะก็จะเป็นเสียงเหมือนกับว่าเป็นเสียงขึ้นหลายตัวประสานกันเหมือนเป็นเสียงของคลื่นเลยนะคะแล้วก็เป็นได้ยินเป็นเสียงเหมือนผู้หญิงผู้ชายหลายๆคนเนี่ยนะคะเป็นยิ่งต่างๆร้องประสานเสียงกันขึ้นมา You're standing on a world in a third higher parallel dimension of the physical universe in the same place that Earth is, but this Earth is quite different. ตอนนี้นะคะเราอยู่บนพื้นทรายสีเขียวที่อยู่ที่โลกคู่ขนานที่3จากโลกของเราซึ่งเราไม่ได้อยู่บนโลกของเรานะคะตอนนี้เราอยู่ที่โลกคู่ขนานของเราแล้วซึ่งมีลักษณะคล้ายๆโลกของเรานั่นเอง When you look inland at the end of this beach, back into the back curve of it, there's a brown moss-covered path going back straight as an arrow about a mile into the jungle. ทีนี้ให้เรามองเข้าไปในผืนแผ่นดินจากชายหาดที่เรายืนนะคะในส่วนโค้งที่เรามองเข้าไปเราจะเห็นเป็นต้นมอสสีน้ำตาลที่เป็นพื้นทางเดินมองเข้าไปข้างในนะคะ When you look at these jungle trees lining the beach in a gentle curve, they are luminous. ให้ดูต้นไม้ที่อยู่ตรงชายแนวโค้งของชายหาดนี้นะคะเป็นต้นไม้ที่ส่องแสงประกายนะคะ The energy is of such pure nature here. Everything has a soft glow to it. พลังงานที่นี่จะเป็นพลังงานของความบริสุทธิ์เป็นพลังงานของเป็นแสงประกายอะไรอย่างนี้นะส่องประกายออกมา You look at this body that looks just like you, about 36, perfectly trim, perfectly healthy, strong of build, and it has a soft glow around it. ให้ดูมาที่ร่างกายของเรานะคะที่มีลักษณะของเราเนี่ยนะคะที่มีอายุประมาณ36ปีและเป็นร่างกายที่แข็งแรงแล้วก็มีเขาเรียกอะไรคะมีเหมือนกับเป็นออร่าเป็นแสงส่องออกมานะคะ And as you're looking at this body smiling up at you and looking at the trees, you look into the distance beyond the jungle and you can see a single snow-capped mountain in the distance, just to the right. แล้วก็ให้เรามองที่ร่างกายของเรายิ้มให้ตัวเองนะคะแล้วก็มองเข้าไปข้างในอีกนะคะก็ทางด้านฝั่งขวาเราจะเห็นเป็นภูเขาที่ไม่มีหิมะปกคลุมนะคะ Down on the lower plateau to the left, straight up towards the end of the brown moss-covered path, higher up the mountainside, is a clear dome covering a city. ให้เรามองตรงไปข้างหน้านะคะไปสุดทางของทางออกเป็นพื้นที่ราบนะคะฝั่งซ้ายมือเราจะเห็นโดมอยู่ที่นั่นเป็นเมืองที่มีโดมคลุมอยู่นะคะ The sky is robin's egg blue, beautiful, pure. แสงของท้องฟ้าเป็นแสงสีน้ำเงินสีฟ้านะคะบริสุทธิ์นะคะเป็นแสงเป็นท้องสีบริสุทธิ์อะไรประมาณนี้นะคะ You can hear the sound of running water, เราได้ยินเสียงของน้ำไหล like the water in a brook or a little stream cascading over rocks. มันเป็นเสียงของน้ำที่ไหลผ่านลำธารที่ไหลผ่านก้อนหินอะไรประมาณนี้นะคะ You look to the dome city and you can see off to the left half of it are 3 four-sided, golden-sided, quartz-capped, very large pyramids. ให้มองไปที่ด้านซ้ายของโดมนะคะเราก็คือจะเห็นพีระมิดนะคะที่เป็น3ด้านนะคะแล้วก็มีพอร์ตอยู่ด้านบนของพีระมิดนะคะ And a blue-green luminous lake, oval lake in the center under the dome. แล้วก็มีเขาเรียกนะลำธารสีน้ำเงินเขียวเนี่ยนะคะก็อยู่ในตรงผ่านกลางไปตรงโดมเลยนะคะ The countryside, the other half, and that surrounds the curve around the city on the left half,
has little ivory white domes and little white roadways between tropical paradise botanical gardens. แล้วในระหว่างทางที่ไปเนี่ยนะคะก็จะเห็นมันเหมือนกับว่าเป็นโดมเนี่ยต่างๆนะคะมีต้นไม้คดเคี้ยวกันไปแล้วก็มีโดมอยู่สลับกันไปนะคะ And you realize suddenly that you are hovering above this dome with all of us in a circle around Turelian as spherical atmas, looking down on it. ตอนนี้นะคะเราก็มารู้ตัวทีว่าตอนนี้เรากำลังลอยอยู่เหนือโดมต่างๆอยู่กับทอร์เรียน When you look back to the beach, you suddenly realize you're looking down at your toes wiggling in emerald green glowing sand. ทีนี้พอเรามองหันกลับไปที่ชายหาดนะคะเราก็ยังเห็นเท้าของเราที่ยังจุ่มฝังอยู่ไปในทรายสีเขียวนั้นเลย You look up and there's the atma you are hovering above this body. เมื่อเงยหน้าขึ้นมองเราก็เห็นแอดมาตัวตนแท้จริงของเราดังร่างกายที่ชายหาด Then you put your attention above the dome. You suddenly find you are there looking down on the dome from above it. ตอนนี้เราโฟกัสมาที่โดมใหม่นะคะเราก็รู้สึกว่าเรามาอยู่ที่โดมแล้วนะคะตอนนี้ The atma moves around like this. นี่คือการมองของแอดมานะคะมองไปรอบๆแบบนี้ It is not limited by the slow speed of light or time and space. ซึ่งแอดมาไม่มีขีดจำกัดไม่ว่าในเรื่องของเวลาแล้วก็ระยะทาง When you look down on the dome, you can see a semicircular, half-circular little mountain range created in the back with little waterfalls coming down it that is there for the aesthetic pleasure of the inhabitants. พอเรามองลงไปข้างล่างเนี่ยยังโดมนะคะมันก็คือเป็นสถานที่ที่สวยงามนะคะมีแม่น้ำมีต้นไม้อะไรสวยๆเนี่ยนะคะ When you look up to the top of the mountain, coming out the left side, about 2/3 the way towards the summit, is a cave, and there is a blue-green waterfall cascading out of it and falling thousands of feet. คือด้านหลังของโดมเราจะเห็นเป็นภูเขาอะนะคะทีนี้ที่ภูเขาตรงนี้มันจะเป็นเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าเหมือนน้ำตกแล้วมันจะมีถ้ำอยู่ตรงนั้นนะคะที่อยู่สูงขึ้นไปประมาณเป็นพันฟุตนะคะ The water is falling between blue-green forest trees that surround the backside of the domed city. น้ำเนี่ยก็คือเป็นน้ำตกนะคะก็ไหลลงมาเป็นลำธารแล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็คือจะเป็นทั้งลำธารที่เป็นน้ำเนี่ยเป็นสีเขียวน้ำเงินนะคะแล้วก็มีต้นไม้ไปแบบข้างๆนะคะ When you look down in the trees, you can see it forms a river that curves around the dome and winds down the mountainside like a snake. ให้เรามองไปที่ต้นไม้เนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่าเป็นเหมือนกับเป็นลำธารคือตกน้ำตกจากน้ำตกตกลงมาเป็นลำธารแล้วก็เคี้ยวไปตามภูเขาไปตามแนวของโดมเนี่ยนะคะ It eventually empties into the sea, further down towards the end of the curved half-moon emerald green beach. ถ้าเรามองตามลำธารไปเรื่อยๆนะคะน้ำก็จะไหลตรงออกไปยังทะเลนั่นเองก็ไปสุดโค้งของด้านที่ชายหาดที่เป็นวงเสี้ยวพระจันทร์นั่นเอง The waterfall has a phosphorescent or glowing mineral in it, so it is luminous water. ที่น้ำตกเนี่ยนะคะก็คือจะเป็นเหมือนฟอสฟอรัสแล้วมันก็คือเหมือนกับเป็นประกายนั่นเองนะคะแล้วก็มีเขาเรียกมิเนอรัลมีแร่ธาตุอยู่ในน้ำนี้ด้วยนะคะ Above the waterfall is an oval cavern, perfectly cut into the mountain, with little domed lights leading into the interior. ที่เหนือขึ้นไปที่น้ำตกก็จะเป็นถ้ำเนี่ยซึ่งเขาเรียกอะไรนะเป็นเขาทำอย่างดีต่างๆอย่างดีนะคะแล้วในนั้นก็คือจะมีโดมอยู่มีแสงอยู่ It leads to another parallel dimension from this cavern through this mountain, and it comes out in a hollowed out interior of Mount Shasta in Northern California in the United States. ซึ่งโดมที่เห็นในถ้ำเนี่ยนะคะก็คือเป็นประตูดอร์เวย์เป็นการเชื่อมต่อนะคะมายังภูเขาเมาท์แชสตาอยู่ที่แคลิฟอร์เนียนะคะก็จะลุกไปยังเป็นฮอลล์เลยนะคะที่เมาท์แชสตานะคะ Turelian is going to move, and as us, a circle of spherical beings moving around him, we're going to go into that oval cavern. It appears that we, all of us together around Turelian, are like the size of a dime to a dinner plate, small, moving down this big tunnel. ตอนนี้นะคะพวกเราเนี่ยก็คือว่าจะใช้เป็นแอดนาตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะกับคอลลาเจนเนี่ยขึ้นไปอย่างตรงถ้ำตรงนี้ที่เป็นลักษณะเหมือนรูปไข่นะคะถ้าเกิดเปรียบเทียบเราพวกเราก็อาจจะตัว
เล็กๆเหมือนกับเป็นเหรียญอะไรสักเหรียญแต่พอเราเล่นเขาคืออันน่าจะใหญ่กว่าเรานั่นเองนะคะเรารอบๆกันอยู่รอบThe,ๆ the tunnel goes back fairly straight and curves. It's not going down in a spiral in this mountain. It's going to a lower parallel dimension where it comes out of a cavern opening into a big hollowed out interior of Mount Shasta. คือพอเราเข้าไปที่ถ้ำเนี่ยที่ภูเขาที่เราอยู่กันตรงนี้นะคะที่เป็นร่มคู่ขนานนะเราเข้าไปแล้วมันก็จะตรงไปยังเขาเรียกเป็นหอเป็นห้องกว้างๆใหญ่ๆนะคะซึ่งอยู่ในภูเขาเมาท์แชสตาที่โลกของเรานะ And as moving around Torelli, we suddenly shoot out of this opening and stop to hover above a kind of an emerald green, golden glowing floor of stone. ทีนี้can you say it again? Say what? Can you say again where we are now? Say what? I can hear you. Can you hear me? Yes. Yes. Okay. Can you hear me? Yeah, now I can hear you. Okay, well, that's an internet thing. You're going to find that you are in a big cavern. The inside of the mountain is hollowed out, and there are pockets of big, giant emerald crystals growing there. Gold, platinum, silver, there are rubies, there are other stones that have been left here in beautiful little hollowed out interiors of this oval-shaped stone interior that they've carved out. And you're going to see several hundred personnel standing on this floor surrounding us. And then you see this perfect formed physical body, 36, standing there. ตอนนี้นะคะก็คือว่าเราเนี่ยมาอย่างเราเข้าไปในภูเขานี้นะคะเรากำลังเข้าไปกลับมาอย่างที่โลกไดเมนชันของเราเข้าไปถูกนิยามจริงนะคะจับไม่ได้แล้วก็มายังที่เป็นห้องโล่งๆว่างๆอยู่นะคะซึ่งก็จะมีหินสีทองสีเขียวหรือน้ำเงินนะคะที่จำไม่ได้นะคะแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าบีอิงต่างๆยืนอยู่กันเป็นหลายร้อยคนแล้วเราเองเนี่ยนะคะก็อยู่ในที่ของเราที่เป็นที่เราเห็นกันเมื่อกี้นะคะเราก็ยืนอยู่ในตรงนั้นด้วย Trillian has still got a 18 foot tall body, the sphere that he is hovering above it, just like you. These beings have spheres hovering above their humanoid forms. They look to be like human beings, slightly pointed ears, bigger, a little bit bigger eyes than humans, different colored hair. Some have snake-like skin, smooth, not scaly, snake-like eyes, but very, very beautiful, radiant. They're human, but from different worlds. And on their chest area, you see a golden pyramid above a white glowing galaxy with 3 blue stars on top of it, above the apex of the pyramid. That's for the Galactic Alliance. These are Galactic Alliance personnel. And they เราก็เข้าไปอยู่ในที่เป็นห้องกว้างๆเนี่ยซึ่งเป็นหินเป็นอะไรสีสวยงามนะคะแล้วพอเราเรียกเองก็คือปรากฏร่างในแบบที่สูงประมาณ18 ฟุตเหมือนที่เรารู้จักกันนะคะแล้วรอบที่พวกเรายืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นบีอิ้งต่างๆซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันนะคะไม่ว่าจะเป็นดวงตากลมโตสีเขียวสีฟ้าบางคนก็หูแหลมหูตั้งเลยนะคะผมก็คือหลากสีกันบางบีอิ้งเองก็มีลักษณะที่เป็นเหมือนกับเรปทิเลียนนะคะผิวอะไรก็คือเป็นลักษณะเหมือนกับเป็นผิวของเรปทิเลียนแต่ว่าพวกเขาเองเนี่ยก็มีลักษณะเขาเรียกว่าอะไรคะผิวเนี่ยเปล่งประกายออกมานะคะเพราะว่าพวกเขาก็เป็นฝ่ายดีนั่นเองนะคะเขาก็เป็นร่างกายประมาณ36 ปีเหมือนกับเราแล้วเราก็เห็นร่างกายของเรายืนอยู่ตรงนั้นเป็นร่างกายของเราที่อายุ36 ปีเหมือนกันค่ะ It took that much to say that in Thai? Yeah, because you said a lot stuff. Okay. When you look at these beings, they can see you. These are their physical bodies on Earth. This base is located in a second higher parallel dimension of the physical universe. The mountain we came from is in the third higher parallel dimension, and this one is on Earth. They can raise or lower the vibration of this base. บีอิงต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราที่เราเห็นเนี่ยนะเขาก็อยู่ในโลกคู่ขนานเดียวกับเราที่เขาอยู่ในเบสในโลกของเราที่เป็นภูเขาเมาท์แชสตาเนี่ยนะคะซึ่งพวกเขาเองสามารถที่จะช่วยดูแลเรื่องของพลังงานนี้ด้วยของโลกเราด้วยเช่นกันนะคะมันเป็นทางเชื่อมต่อระหว่างโลกของเรากับโลกคู่อันดับ3นะคะ It was built in 1908. ซึ่งตรงนี้ฐานตรงนี้ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อปี 1908
It is because of this base from other worlds that we have never had a nuclear war. ซึ่งฐานนี้นะคะก็คือถูกสร้างขึ้นมาจากยิ่งอื่นนั่นเองนะคะที่เขาสร้างขึ้นมาที่ยิ่งต่างเขาไม่เคยมีสงครามในดาวของเขาโลก In the distance, you can see a long rectangular building that has 5 levels to it and kind of vertical, oval, slightly curved windows. And you can see people working in desks and computer screens that are holographic on all 5 levels. เรามองไปเราจะเห็นเป็นตึกเป็นสี่เหลี่ยมห้าแล้วก็จะมีกระจกเป็นรูปไข่นะคะมองทะลุเข้าไปก็เห็นแบบเป็นคอมพิวเตอร์หลายเครื่องแล้วก็จะเห็นบิลลิ่งต่างๆที่เขานั่งทำงานที่เขาทำงานกันอยู่นะคะในนั้น When you look at the commander and his wife that run this base, Shantiel and Tonaltiel and Dantium and Lamtium are standing to each side of him. These are Galactic Alliance personnel. นี่เรามองเข้าไปนะคะเราก็จะเป็นผู้บังคับบัญชาเบสฐานทัพตรงนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็นชอนชิวชนผู้เชี่ยวแล้วก็ดอนเชียร์แลนเทียนยืนอยู่ข้างๆผู้บังคับบัญชาของฐานใต้ดินนี้ด้วยเช่นกัน Perry could probably give you a better description of what they look like from her notes. ก็เดี๋ยวแพรรี่ค่อยบรรยายให้ฟังว่าแต่ละคนนี้คือมีลักษณะแบบไหนนะคะ But they're human. เพราะเขาก็เป็นลักษณะเป็นคนเหมือนกันนะคะเป็นคน Little bit bigger eyes than you have, but not from Earth. ตาจะโตกว่าคนบนโลกนะคะ They are two couples who are master technicians in removing subconscious fear. จะมีคู่สามีภรรยาสองคู่นะคะซึ่งเขาจะเป็นมาสเตอร์ในการเอา subconscious หรือว่าเขาเรียกอะไร subconscious ความกลัวนะคะออกไปให้ได้ If you ask them, each one of you, it's telepathic, they will hear you. And if you ask them to assist you at night when you're out of your body, they can help you recover who you are. ถ้าเราแต่ละคนนะคะขอให้เขาช่วยนะคะให้เอาไอ้ subconscious fear ตรงนี้ออกให้เราในยามที่ตอนที่เราหลับนะคะเขาก็จะมาช่วยให้พูดออกไปเลยเอาบอกไปเลยนะคะเราไม่บอกเลยทุกคน They grew up on worlds that don't have human beings with subconscious minds. พวกเขาโตขึ้นมาในดาวของเขานะคะที่ไม่มี subconscious mind เลยนะคะ And although they're human, they're far more evolved than people on Earth. ถึงแม้เขาจะเป็นคนเหมือนกับเราเนี่ยนะคะแต่ว่าเขาวิวัฒน์กว่าเราไปมากแล้ว But they are kind. แต่ว่าเขาก็ใจดีนะคะ You were brought here to be introduced to them in the base from which they fly certain craft, which we have met with them outside of the planet atmosphere with Turelian previously. ซึ่งพวกเขาเนี่ยนะคะก็คือมาจากดาวอื่นนอกโลกของเราซึ่งพวกเราได้เจอเขาแล้วก่อนที่เราจะมากันตรงนี้นะคะ When you look up at the top of this curved dome interior, you can see two hemispheric or semicircular, look like marble doors, stone doors. ให้เรามองขึ้นไปเนี่ยนะคะเราจะเห็นเป็นคล้ายๆเป็นประตูเป็นรูปคล้ายๆเป็นมาร์เวลนะคะเป็นรูปเครื่องวงกลม Off to the left, in front of this rectangular building, you can see 2 rows, 6 scout craft parked parallel to each other. They're about 30 foot across on 3 tripod legs, and they have 3 semispheric pods on the bottom hull. ให้เรามองเลยตึกเป็นที่เป็นตึกสี่เหลี่ยมผืนผ้าขึ้นไปนะคะจะเห็นเป็นยานบินจอดกันอยู่2แถวนะคะซึ่งมีความใหญ่ประมาณ30ฟุตนะคะจอดเรียงกันอยู่ The commander and his wife of the base point upward, and these doors, when you look up, they open, they move inside the mountain, and you can see the stars at night in the Milky Way, high above the volcanic extinct nature of this mountain. ผู้บังคับบัญชาที่ฐานตรงนี้นะคะคือเรามองขึ้นไปเนี่ยนะคะที่เราเห็นเป็นที่จอดยานใช่ไหมที่มองมันไปเป็นภูเขาเขาเป็นภูเขาเราใช้หน้าข้างบนเนี่ยมันเป็นที่เปิดปิดนะคะเพื่อให้ยานบินเข้าบินออกอยู่นะคะ The Turelian is beginning to move upward towards this opening, and we follow him in a circle around him, and we begin to shrink until we can fit through that opening, which is hundreds of feet across. But we fit through it. ซึ่งตอนนี้นะคะชอร์เดนก็คือจะออกไปจากฐานข้างบนภูเขาอีกนั้นนะคะแล้วพวกเราซึ่งพวกเราที่อยู่กลมๆที่
ที่พวกเราที่ล้อมรอบพาราเลียนอยู่ก็พยายามทำตัวก็ไม่ได้ทำตัวก็คือทำให้เราออกไปจากปล่องตรงนี้ได้นะคะ When you look up, you can see a spiral of energy that's blue-green like water but glowing, moving gently clockwise, and there's a tunnel being created through time-space. And on the other end of that tunnel, as far as you can see, is a cobalt blue, bright, luminous atmosphere. พอเรามองทะลุออกไปที่ปล่องนะคะด้านนอกเนี่ยเราก็คือจะเห็นเป็นท้องฟ้าเนี่ยนะคะแต่ทีนี้พอเราออกมาที่นอกปล่องแล้วเนี่ยเนื้อปล่องขึ้นไปเนี่ยนะคะเนื้อภูเขาขึ้นไปเราจะเห็นเป็นพลังงานที่หมุนวนเหมือนกับสไปรัลนะคะเป็นพลังงานสีเขียวน้ำเงินนะคะซึ่งปลายพลังงานนี้ขึ้นไปเราจะเห็นเป็นพลังงานที่เป็นแสงโคบอลต์สีน้ำเงินนะคะอยู่ข้างบน When you look down, you can see us still hovering there on the marble floor of that mountain base with Turelian and the commanders, Shantiel, Tonalty, Dondiam, Lamtiam, and several hundred of the base personnel. แต่เมื่อเรามองลงมานะคะที่เบสในฐานทัพที่เราสร้างเนี่ยนะคะเราก็ยังเห็นฟลอเรียนเราเห็นผู้บังคับบัญชาเบสนี้นะคะเห็นดอนเทียมแลนเทียมชอนทิลโทโนทิลแล้วก็การแลกติกที่ทำงานที่เบสนี้เป็นประมาณหลายร้อยคนนะคะที่เราถึงเขาเมื่อกี้นะคะเราก็ยังเห็นพวกเราอยู่ตรงนั้นอยู่ด้วยเหมือนกัน When you look up, you find that we are moving swiftly upward. พอเรามองขึ้นไปข้างบนนะคะเราก็มีการเคลื่อนขึ้นไปข้างบนเช่นกัน In the next moment, we come out the other end of this long upward tunnel, and we are hovering in a brilliant, bright cobalt blue atmosphere, looking down on 6 mountain peaks, snow-covered. วันนี้นะคะพอเราขึ้นออกไปตามแนวสไปรัลพลังงานสีน้ำเงินเนี่ยนะคะขึ้นไปเห็นเป็นแสงสีน้ำเงินโคบอลต์นะคะอยู่ในชั้นบรรยากาศพอเรามองพวกเรามองต่ำลงมาเราก็จะเห็นเป็นภูเขา6 ยอดนะคะอยู่ข้างล่างเป็นวงกลม And you can see the mountain base all the way down there on the physical planet Earth, and it disappears. แล้วพอเรามองต่ำลงไปอีกนะคะเราก็จะเห็นว่าฐานที่ภูเขาที่เราไปที่เมาส์แชซ่าเมื่อกี้ตอนนี้เรามองไม่เห็นแล้วหายไปแล้วนะคะ You can see down between the 6 mountain peaks, they're just around each other in a circle, a kind of a 100-foot wide marble white sandy type floor of an island floating in the middle of a circular blue green luminous lake. วันนี้นะคะให้เรามองมาที่ชั้นบรรยากาศสีน้ำเงินนี้ที่เรามากันนะคะเป็นภูเขา6 ลูกนะคะที่เป็นยอด6 ลูกเนี่ยเรียงตัวกันอยู่เป็นวงกลมนะคะแล้วตรงกลางของภูเขาเนี่ยก็คือว่าจะเป็นมาร์เบิลสีขาวเนี่ยนะคะอยู่ประมาณความกว้างประมาณความกว้างนะคะประมาณ100 ฟุตแล้วรอบๆมาร์เบิลสีขาวตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำสีเขียวน้ำเงิน There is a pedestal made of blue stone with gold lace through it that's rectangular, about 4 feet high, with curved edges. แล้วก็ตรงกลางของมาร์เบิลสีขาวนะคะก็จะเป็นแท่นสีน้ำเงินเนี่ยนะคะสูงประมาณ5 ฟุตนะคะแท่นสีน้ำเงินแล้วก็มีแถบสีทอง Above it is hovering a 4 foot in diameter, clear cobalt blue sphere. ลอยเหนือแท่นสี่เหลี่ยมนี้ขึ้นไปนะคะก็จะเป็นรูปกลมๆเป็นพลังงานสีกลมๆนะคะเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ4 ฟุตนะคะเป็นพลังงานสีคมใสๆนะคะใสๆพลังงานใส There is a blue star radiating in the center of that sphere. แล้วก็มีดาวสีน้ำเงินนะคะส่องประกายอยู่ในวงกลมนี้อีกทีหนึ่ง The blue is a little darker than robin's egg blue, like the sky when it's clear and blue. It's a little darker but brighter than anything you can see on Earth. สีน้ำเงินที่เราเห็นในวงกลมเนี่ยนะคะสีจะเข้มกว่าท้องฟ้าแล้วก็ของที่มาแล้วก็สีจะต่างกับโลกของเรานะคะ Then you look out in the direction and the horizon around you and realize you're hovering above these mountain peaks again. And you can see we are hovering high above the mountain peaks, looking out in the distance in 360 degrees all the way around a very large floating landmass. ตอนนี้นะคะให้เรามองออกไปรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะคะปรากฏว่าตอนนี้เราลอยขึ้นมาอยู่เหนือภูเขาที่เป็น6
6ยอดอีกแล้วนะคะมองไปรอบๆไป360องศาเลยซึ่งเป็นพื้นแผ่นดินที่กว้างใหญ่มหาศาลมากนะคะ It is circular with a white glowing beach surrounding the outer circumference. ซึ่งเรามองไปรอบๆเนี่ยก็คือที่ตรงนี้นะคะจะเป็นที่กลมๆเป็นสถานที่เป็นรูปกลมแล้วก็รอบๆเกาะเขาเรียกว่าเป็นเกาะนะคะก็จะเป็นพื้นทรายสีขาวล้อมรอบทั้งหมดนะคะ You can see what appears to be a little bit darker blue ocean surrounding this huge landmass made out of the blue energy that also makes up the energy of the atmosphere. แล้วพอทะเลรอบๆให้เห็นเป็นพื้นทรายสีขาวนะคะก็จะเป็นเห็นเหมือนพื้นน้ำที่เป็นสีน้ำเงินนะคะอาจจะสีน้ำเงินที่เข้มหน่อยแล้วก็เป็นพลังงานแสงเดียวกับพลังงานที่อยู่ในชั้นบรรยากาศ When you look at that blue atmosphere all around us and between us and Turelian, all of us hovering in a circle, you can see your physical body standing there in front of the sphere you are, smiling, appears to be about 36. ตอนนี้นะคะถ้าเรามองไปรอบๆบรรยากาศเลยนะคะลักษณะที่เรากลับมามองนะคะก็คือเรากำลังอยู่รอบพวกเราเนี่ยกำลังอยู่รอบๆตัวของโซลาเรียนนั่นเองนะคะซึ่งแต่ละคนก็มีรูปร่างกันประมาณ36ปีนะคะ When you look at the atmosphere, and it feels like you're breathing in and out, but there's no lungs here. This is not a physical body, it's a light body, and it's a projection from the white core of your being. ทีนี้พวกเราเนี่ยนะคะอยู่ในชั้นบรรยากาศแบบนี้เรารู้สึกว่าเราก็คือมีการหายใจเข้าหายใจออกแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มีการหายใจนะคะแต่ว่านั่นก็คือเป็นเพียงแค่ความรู้สึกแต่ตัวตนที่แท้จริงของเราก็คือได้รับอารมณ์ความรู้สึกต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะคะ When you look at the blue atmosphere and you concentrate, you can see that there is a white golden light behind it, supporting it, giving it life. คือไปรอบๆพลังงานสีน้ำเงินเนี่ยนะคะเราก็จะเห็นว่ารอบๆพลังงานสีน้ำเงินตรงนี้ก็จะเห็นเป็นแสงสีขาวประกายทองซัพพอร์ตพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างไว้ดีเช่นเคย This is the first sound, primordial sound, from the source behind all life, many planes above here. อันนั้นก็คือเป็นเสียงของ first sound นะคะเสียงแรกของเสียงของการสร้างสรรค์ที่อยู่เบื้องหลังของการสร้างสรรค์ It's an omnipresent, living, conscious energy. ก็เป็นเสียงของพลังงานที่อยู่ทุกที่นั่นเองนะคะ Can you still hear me? yes Okay. When you look out on the horizon to the west of the western mountain out of 6, on the lower plateau, you see a 100-foot wide marble floor, and out of it is extending a blue, transparent, glass-like tower that comes up hundreds of feet to a flattened sphere, and then it goes up to a minaret point. ถ้าเรามองไปทางด้านทางตะวันตกจากภูเขานะคะเราก็จะเห็นเป็นมาร์เบิลซึ่งมาร์เบิลสีขาวประมาณ100 ฟุตนะคะที่พื้นมาร์เบิลนี้นะคะแล้วเราก็จะเห็นเป็นตึกที่เป็นเขาเรียกอะไรนะที่สร้างมาจากเป็นคริสตัลนะคะคริสตัลเคลียร์เลยนะคะเป็นสีน้ำเงินแล้วด้านบนก็เหมือนจะเป็นยอดแหลม It is luminous and transparent. ตรงนี้นะคะก็คือเป็นแสงแล้วก็ใสนะคะ When you look up in the sky, you do not see suns or stars or planets or moons. There are none here. ทีนี้พอเรามองขึ้นไปข้างบนเราก็จะไม่เห็นดวงอาทิตย์ไม่เห็นพระจันทร์ไม่เห็นดวงดาว This landmass is a teaching facility, and it floats in a living energy, and beings keep it floating and here at all times. ที่นี่นะคะก็คือว่าเราจะเป็นที่เขาเรียกเป็นเทรนนิ่งเซ็นเตอร์นะคะเป็นที่ดีต่างๆเขาจะมาร่วมกันสร้างสรรค์ At the base of the blue glass administration tower, you can see white marble roadways extending straight as an arrow to the western beach, or one a little bit off angle going to that beach, then all the way around the entire landmass. You can see these white straight roadways that go to the beach through every direction from this tower at its base, through tunnels in the mountain range into the hollowed out interior, through tunnels on the other side, and then straight as an arrow to end on the beach in the east, north, south, and west of this floating teaching facility. จากที่เขาเรียกว่า teaching center เนี่ยนะคะที่เป็นเงินโคโบเนี่ยนะคะ
เรามองไปทางฝั่งตะวันตกจะมีเขาเรียกเป็นถนนมาร์เบิลเนี่ยนะคะทะลุออกไปจากตัวตึกจากสถานที่เนี่ยเซ็นเตอร์เนี่ยนะคะออกไปถึงชายหาดเลยแล้วรอบๆเนี่ยก็คือจะเป็นถนนเราเรียกว่าเป็นถนนมาร์เบิลทั้งหมดนะคะให้จินตนาการถึงเหมือนซี่โครงของจักรวาลของจักรยานนะคะซึ่งมันสามารถเชื่อมต่อทะลุกันไปได้หมดเลยนะคะจากตึกนี้สามารถจะมีทางไปถึงภูเขาก็ได้ไปถึงชายหาดก็ได้นะคะทั้งทางด้านเหนือด้านใต้อะไรไปได้หมด I am sharing with you the basic visual, what's built here, but you might see other beings and things moving by that I don't describe. That's okay. สกอตก็คือบรรยายให้เห็นคือพื้นฐานทั่วไปนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าแต่ละคนสามารถจะเห็นหรือมีประสบการณ์อะไรที่ต้องเหนือกว่านี้ก็แต่ละคนก็สามารถเห็นกันไปได้เลยนะคะจะได้รู้เอาไว้ว่าเราสามารถจินตนาการของเราเองได้ The Blue Glass Administration Tower has this kind of a flattened spherical area, and in it you can see a fountain sitting in the middle of a white marble floor. It's the size of a soccer stadium inside. คือที่ตรงนี้นะคะตึกสีน้ำเงินเนี่ยนะคะข้างในเนี่ยนะคะเราจะเห็นเหมือนกับเป็นพลังงานลงมาตรงนี้นะคะมันจะเห็นเป็นเนี่ยนะคะเป็นกลมๆสีขาวนะคะก้อนกลมๆสีขาวนะคะอยู่ที่ฐาน We find ourselves hovering as spheres with our bodies that look to be 36 in a circle around this fountain. Torellian is standing down on a lower level. There are 3 concentric circles of white marble seats, one a little higher than the other, and you can see several hundred beings sitting there observing us. คือที่ในตึกนี้นะคะที่เป็นตึกโคบอลต์ที่เป็นใสๆนะคะจะเอาเข้าไปถึงข้างในแต่ที่เป็นฐานตรงกลางเนี่ยก็คือจะเป็นที่ที่ให้ยืนเป็นกลมๆนะคะส่วนรอบๆคือความใหญ่ของในนี้คือประมาณสนามฟุตบอลนะคะแล้วก็มองไปรอบๆเนี่ยจะเห็นเหมือนกับเป็นที่นั่งนะคะที่เป็นรูปครึ่งวงกลมเป็นลักษณะระดับนึกภาพเหมือนกับสมัยโบราณเราวางไม่เห็นนะคะเหมือนกับพาอะไร They are men and women from many places, many planets in the lower worlds who come here to teach. มีทั้งเป็นผู้หญิงผู้ชายมีทั้งเป็นผู้หญิงผู้ชายนะคะที่มาจาก lower world นะคะมาอยู่ที่นี่เพื่อมาสอน When you look at this fountain, you can see it's made of like a white alabaster stone that's scalloped edges about 15 feet wide on a round pedestal. แล้วก็เมื่อกี้เราเห็นเป็นที่นั่งที่เป็น3 ชั้นใช่ไหมคะตรงกลางที่เรามองลงมาตรงกลางตรงนี้ก็คือจะเป็นน้ำตกนะคะมันมีฐานกลมๆแล้วก็มีน้ำตกนะคะแล้วก็มีน้ำตกตกค่ะตกมาอย่างที่ตรงนี้เลยนะคะ Square stone base, a round cylinder pedestal, and then this bowl, this big white alabaster bowl with scalloped edges. คือฐานของที่วางน้ำตกจะเป็นสี่เหลี่ยมนะคะแล้วก็เป็นน้ำตกวางอยู่นะคะ Scalloped like the edges of a clamshell. ลักษณะเหมือนกับเป็นเปลือกหอยนะคะที่น้ำตกเหมือนที่เราเคยไปกับด้านนานได้ไหมคะมันมีกระถางใครได้อ่านที่เป็นที่รองน้ำตกนะคะด้านบนของ Coming down from the very tower up above the point is a white golden shaft of light spiraling downward and upward at the same time into the fountain. ในน้ำตกนะคะถ้าเรามองขึ้นไปเราจะเห็นว่ามันจะมีพลังงานในที่เป็นแสงสีขาวนะคะหมุนลงมาขณะเดียวกันก็หมุนขึ้นไปพร้อมๆกันเลย It fills it. It's a radiant white golden light that flows over the edge of the fountain in a clear, luminous sheet of water, looks like water, and vanishes down the shaft of the blue glass tower. ที่เราเห็นเป็นพลังงานเนี่ยนะคะก็เป็นเหมือนน้ำตกนะคะไหลลงมาผ่านจุดตรงนี้นะคะแล้วไหลออกไปเหมือนกับเป็นนอกกระถางนะคะแล้วเป็นกลายเป็นพลังงานเป็นคล้ายๆเป็นแผ่นแล้วก็หายไปที่ขอบของตึกนี้นะคะ This place is called the U Expansion Ray Academy, and it is located above the 5th dimension of Satnam, above the void known to certain groups on Earth. We are beyond the worlds of time and space. สถานที่นี้นะคะเราเรียกว่าอยู่แพทเทิร์นเรย์อะคาเดมีซึ่งอยู่เหนือจากดินแดนของสัตนานที่อยู่มิติที่5นะคะ We are going to move. This is a very big fountain. Size and distance are different here. We are
little spheres hovering around this big fountain, and we're going to move right into the center of this shaft of light. Turelian steps in first. First, he puts his 18-foot tall body in, then the sphere that he really is moves in, and that body dissolves and vanishes inside the white core of the sphere. So you move your bodies forward, smiling right into this energy, this pure hue energy from the upper worlds. And your body dissolves into the sphere as you enter it. ตอนนี้นะคะคือพวกเราก็คือจะเป็นตัวตนเราที่เป็นกลมๆนะคะพอเราจะมีพลังงานที่ส่งมาจากข้างบนเนี่ยนะคะคล้ายๆเหมือนกับเป็นน้ำนะคะแต่ว่าเป็นพลังงานที่วนขึ้นแล้ววนลงพอเราเรียกจะพาพวกเราเข้าไปยังศูนย์กลางของพลังงานตรงนี้นะคะเข้าไปลักษณะที่เป็นกลมๆทั้งหมดนะคะทั้งเราและพอเราเรียกเข้าไปแล้วคือว่าเราจะหายไปกับพลังงานตรงนี้เลยเพื่อไปนะคือกับพลังงานตรงนี้นะคะเพื่อเข้าไปสัมผัส The first thing you notice is that you can see out of this radiant spiral of light going down and up, and you can see these 3 circular marble seats, and there's several hundred people sitting around them watching us. They are smiling. They are men and women of different races, not all human, who are observing us going through this kind of training. And they are involved telepathically in this training. You can feel, first thing you hear is the sound of the hue in this water. คือตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในแสงนี้นะคะที่ลงมาเรากำลังอยู่กับแสงสีเหมือนกับเป็นน้ำเนี่ยนะคะขนาดเดียวกันมีต่างๆที่นั่งที่มาโบกรอบที่นั่งอยู่ที่มาโบที่นั่งเนี่ยนะคะต่างๆเขาก็มองพวกเราเขาก็ยิ้มกับพวกเรานะคะเพราะว่าตอนนี้คือเราก็กำลังเรียนรู้อะไรกันอยู่นะคะแล้วพวกเขานี่เองก็คือจะมาคอยช่วยพวกเรานั่นเองแล้วเมื่อเราดื่มด่ำอยู่ในแสงสีขาวตรงนี้นะคะสิ่งที่เราจะได้ยินได้ฟังก็คือเสียงคิวนั่นเอง Talking too much, Barry. Okay. It sounds like millions of men and women's voices with perfect singing tones, singing the hue. And you don't just hear it, you feel it move through the white core of your being. แล้วเราก็ได้ยินเสียงเป็นทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยนะคะส่งเสียงฮิวออกมาเสียงแบบหลายร้อยคนเลยนะคะเสียงนั้นส่งตรงเข้าไปยังคอของบีของเราเลยนะคะ Okay. And you see it as a almost blinding white golden light all around you. แล้วเราก็รู้สึกว่ามีแสงสีขาวเลยนะคะอยู่รอบตัวเรา When you see it move through you, you realize it's going to those 200 teachers, men and women. And you can see spheres hovering above them. It enters the white core of their being, passes through their physical forms, and goes out of the walls of the Hue Administration Tower. คือเราจะเห็นว่าแสงสีขาวเนี่ยนะคะที่เราเห็นในดวงจันทร์เข้ามายังที่คอที่เป็นบิลลิ่งของเรานะคะแล้วเราก็ส่งแสงสีขาวเนี่ยตรงไปยังบิลลิ่งต่างๆที่เขาอยู่ที่เป็นมาสเตอร์ที่200บิลลิ่งนั่นนะคะส่งตรงไปยังคอของบิลลิ่งแต่ละคนแล้วบิลลิ่งแต่ละคนจากคอของพวกเราก็ส่งไปยังเขาเรียกว่าผนังรอบๆในตรงนี้นะคะในอาคาร The nature of the one power, the one energy behind all life, is that as it moves through us, through our imagination, we co-create new wondrous awareness, but it passes through us to be a benefit to others as well. ธรรมชาติของการเป็นหนึ่งของพระผู้สร้างนะคะก็คือว่าเราจะมีการเขาเรียกแบ่งปันนะคะสามารถจะแบ่งปันช่วยกันเพื่อสร้างทุกสรรพสิ่งได้นั่นเองนะคะ Then we find ourselves hovering around Turelian high above the 6 mountain peaks, and the Hue Expansion Ray Administration Tower is small down below there. You can look out over the whole floating landmass. ตอนนี้นะคะเรากลับไปลอยอยู่เหนือภูเขา6 ยอดนะคะคือแบบพอเราเรียนแล้วก็เห็นตึก Hue Expansion Ray Academy เนี่ยก็คือว่าเห็นตึกอาคารนี่ก็คือจะเล็กลงนั่นเองนะคะ You look at the western roadway extending from the base of the white marble circular floor below the blue glass administration tower, and you see the beach out at the end. ตอนนี้นะคะก็คือให้เรามองกลับไปที่ตึกแล้วก็ที่อาคารแล้วก็มองไปสุดชายหาดนะคะไปทางฝั่งตะวันตก And we find ourselves looking down at our bare feet, wiggling our toes
in this long curve of this sandy, luminous beach that circles this floating landmass, and that white light is coming up our feet. ถ้าเราตอนนี้เราไปอยู่ที่ชายหาดนะคะที่อยู่ทางถนนไปสู่เกาะตะวันตกที่บอกนะคะเราจูงเท้าลงไปในทรายนั้นเองที่เป็นกว้างใหญ่ไพศาลสุดลูกหูลูกตานะคะแล้วพลังงานจากเท้านั้นก็คือเข้ามายังเท้าหนูขึ้นยังตัวเรา Sound of the U is moving with it. It comes up your feet, up through the top of your smiling face, and into the white core of your being, hovering above that pure body form. แล้วเสียงนิวนี้นะคะก็ส่งต่อพลังงานจากเท้าของเราขึ้นไปยังตัวร่างกายของเรานะคะเราก็ยิ้มนะคะแล้วพลังงานก็ส่งตรงไปยังตัวตนที่แท้ The white luminous sand are really small polished diamonds, round. ในเม็ดทรายแบบเม็ดเนี่ยนะคะก็เปรียบเสมือนกับเป็นเพชรนะคะแต่ส่องประกาย The diamond-like, but they're far more rare and precious than diamonds on the earth. ซึ่งแสงของเพชรเนี่ยมันไม่ได้มันต่างกับแสงเพชรในโลกของเรา When they hold a certain charge of recall and remembering of your awareness of being a being from the higher worlds. ซึ่งพลังงานในแสงตรงนี้นะคะของคุณชายตรงนี้ที่เป็นพลังงานของการจดจำได้ของการตื่นรู้นั่นเองนะคะที่อยู่ในโลกที่สูงกว่าโลกที่โลก It moves up into the white core of your being, and then we find ourselves moving at tremendous speed out into the blue atmosphere, far away from the floating landmass of the U Expansion Ray Tower. ตรงนี้นะคะพลังงานก็คือว่าวิ่งขึ้นมาจากเราขึ้นไปยังที่คอที่เป็นตัวตนที่แท้จริงแล้วพวกเราทุกคนก็ลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศที่เป็นแสงสีน้ำเงินลอยขึ้นไปสู่เรื่อยๆ You look behind us and you see the whole landmass shrink to a point and vanish. เรามองไปไกลๆเราเห็นแลนด์มาร์คนะคะเกาะที่เราไปอยู่แล้วเมื่อกี้นะคะกลายเป็นเล็ก Now you are swimming in the ocean of sound and light that surrounds that landmass. ตอนนี้นะคะเราก็คืออยู่ในมหาสมุทรของสาวกันไว้ It is a brilliant cobalt blue light with the white golden light behind it. แล้วก็อยู่ในแสงพลังงานสีน้ำเงินนะคะแล้วก็จะมีแสงขาวประกายทองอยู่รอบข้าง This is a place in general, and the one just below it where Sadnam is, where you left the higher worlds to start having and running physical bodies in the worlds of time and space. ตอนนี้นะคะเราก็ไปอยู่ที่ดินแดนอีกแล้วค่ะอยู่ที่อัปเปอร์เวิลด์นั่นเองนะคะที่อยู่อัปเปอร์เวิลด์ลงมา When you look down, you can see a blue-green vortex of light open up a tunnel. It looks like water. It's gentle. It's circling clockwise. เมื่อเรามองต่ำลงมาเราเห็นเป็นพลังงานนะคะสีเขียวน้ำเงินที่เหมือนเป็นสไปรัลนะคะไหลลงอยู่ลงไปข้างล่าง And we're all looking down this tunnel, and way down at the other end, you can see us still hovering around Terrellian, up above the planet Earth, in space. พอเรามองลงมาที่สุดปลายของพลังงานตรงนี้นะคะที่เป็นสไปรัลเนี่ยนะคะเราเองกับพอเราเล่นเองเราก็ยังลอยอยู่ในบรรยากาศโลก The next instant, you look and you can see that we are looking up at that tunnel, going all the way up above the void, and it vanishes. ทีนี้พอเรามองขึ้นไปนะคะก็คือมองขึ้นไปถึงสุดเราก็คือเห็นเหนือที่เราไปมาเมื่อกี้นะคะที่อัปเปอร์เวิลด์นะคะแล้วมันก็หายไป We bypass the astral, causal, mental, and etheric planes and the void in order to work from and be in part of those realities that have no negative nature. ตอนนี้เราได้ผ่านแล้วนะคะที่อัปเปอร์เวิลด์นะคะเราผ่านวิทยาเพลนเมนทัลเพลนคลาสเตอร์เพลนคลาสเตอร์เพลนไปยังโลกของเราเอามาสู่ตรงนี้นะคะ No fear, no doubt, no speculation, no theory. ไม่มีความกลัวไม่มีทฤษฎีไม่มีอะไรไม่มีการ Just knowing certainty. เพียงแต่ว่ารู้ถึงความจริง And you look at the earth and you realize that that earth is not the earth you're used to seeing. เรามองมาที่โลกแต่เราเห็นโลกนี้ไม่ใช่โลกของเราที่เราเคยเห็น It has one big continent centered over the equator from the left to the right hemisphere and no polar ice caps. เรามองลงมาที่โลกนี้นะคะเราก็เห็นเป็นทวีปนะคะอยู่ไปทางข้างด้านซ้ายด้านขวาแต่โลกนี้ไม่มีน้ำแข็งเกาะ
ปกคลุมของโลกของเรา There's another continent 2/3 its size sent over the equator on the other side of the planet. You can see right through this planet. อีกด้านหนึ่งของเส้นศูนย์สูตรทวีปที่เราเห็นเมื่อกี้นะคะ2/3ก็จะมีอีกทวีปหนึงที่อยู่ด้านหลังทวีปที่เราเห็น That is the continent of Lemuria that never sank in this earth world. ที่เราเห็นนะคะเป็นทวีปนึงก็คือทวีปของเลเมเรียซึ่งไม่เคยจมเหมือนที่เราอยู่ในโลกของเรา This is in the third higher parallel dimension in time space of the physical universe. อันนี้คือโลกคู่ขนานโลกที่3นะคะจากโลก When you look over and see the moon, it has a full oxygen atmosphere with rain clouds and land and little oceans and 5 dome cities on the side you can see. It is turning on its axis. ให้เรามองไปที่ดวงจันทร์นะคะดวงจันทร์เป็นดาวที่มีชีวิตนะคะมีเมฆฝนนะคะแล้วก็มีดวง5ดวงที่เราเห็นอยู่ด้านหน้า As it revolves around the earth, you can see as the backside comes into view 2 more dome cities situated and high in a mountainous area. ทีนี้ถ้าเกิดเราไปมองด้านหลังของดวงจันทร์ของที่ดาวนี้นะคะจะมีอีก2ดวงนะคะที่อยู่หลังภูเขา Down at the bottom of the big continent on Earth, you see about 1/3 of the way up from the South Pole, this crescent-shaped, curved shape, glowing green, emerald, sandy beach. ทีนี้ให้เรามองไปที่โลกตรงนี้นะคะเราเห็นทางฝั่งใต้ของเราตรงนี้นะคะเราจะเห็นเป็นชายหาดสีเขียวที่เป็นรูปพระจันทร์เที่ยวนั่นเองนะคะ When you look down now, you suddenly see your bare feet wiggling in this luminous green emerald sand. พอเรามองลงไปเราก็เห็นว่าเรากำลังอยู่แช่เท้าอยู่ในทรายสีเขียว The white sand in the Hue Expansionary Academy above the void is for remembering your life in the higher realities. ทรายสีขาวที่อยู่ที่โลกข้างบนที่เราไปที่พับเบิลเวิลด์นะคะก็เพื่อให้เราจดจำได้ถึงการดำรงอยู่ของไฮเวอร์นะคะของโลกที่สูงกว่า The emerald green sand here is for remembering your lives in the lower dimensions of time and space and before you were born on Earth. ส่วนทรายสีเขียวที่ลงเรียนตรงนี้นะคะก็คือเพื่อเราจดจำได้ว่าในเลเวลของเรานะคะวันที่เราจะมาในโลกของเรา When you look up, it moves up your body, your smiling face, and goes into the white core of the Atma you are, the real you. เรามองขึ้นไปนะคะข้างบนเราก็ยิ้มให้กับตัวเราที่เป็นตัวตนที่แท้จริงของเราที่ลอยอยู่ในร่างกายเราขึ้นไป And then it goes out into 12 different teardrop shapes in the layer of green around your sphere, around the white core. แล้วพลังงานตรงนี้นะคะก็คือส่งต่อไปยังหยดน้ำ12หยดที่อยู่ในแถบแสงอยู่ในแถบสีเขียวที่อยู่รอบๆขอบของเรานะคะ It's sent out in 12 different directions in a circle of that part of your sphere, and it spirals together like 8 spirals of DNA and goes downward, and you see it enter the top of the head of your physical body on Earth into the pineal gland, and it radiates out through the brain gently, continues out with a white golden light behind it, past your body, until your electromagnetic field is about 2 miles wide. หยดน้ำ12หยดนะคะที่เราเห็นก็คืออยู่ในแอปหน้าตัวที่แท้จริงของเรานะคะทั้งหมดก็คือมารวมตัวกันพันคือเราจะเป็นเหมือนเส้นของ DNA นะคะแล้วพลังงานนี้ก็คือส่งตรงมายังคอของเราแล้วก็ส่งตรงมายังตัวตนร่างกายของเรานะคะต้องอย่างที่หัวของเราสมองของเราแล้วก็ส่งพลังงานที่ออกไปนะคะอย่างโลกของเรา Sound is not good. And it continues out into the world. And you find yourself hovering near the ceiling of the hotel above your body, watching this green energy be transferred from you into that brain and body that grew up on Earth. Passes through the body out through the hotel walls. เมื่อกี้ที่เห็นเป็นแสงสีเขียวนะคะที่แอปหน้าของเราส่งตรงมายังร่างกายของเรานะคะเราก็คือส่งตรงออกไปยังร่างกายเรากระจายไปทั่วแล้วเราก็จะมาเห็นตัวตนของเรานะคะอยู่ที่เหนือโรงแรมของเรานะคะแสงนี้ก็คือจะส่งตรงมาอย่างในร่างกายของเราที่อยู่ที่โรงแรมของเราด้วยแล้วก็ส่งต่อไปอีกนะคะจากนอกตัวของเรา You see it connect into 3 pyramids on Earth, 2 at the bottom of Earth's deepest oceans, and 1 inside a hollowed out interior of a mountain in the Himalaya. แล้วแสงนี้นะคะก็คือจะส่งตรงไปยังพีระมิดที่อยู่ใต้มหาสมุทรของเรา
เขาสองพีระมิดแล้วก็พีระมิดที่ซ่อนตัวอยู่ในอีก It goes into a fountain centered in each side, each pyramid. แล้วก็พลังงานนี้ถูกส่งต่อไปยังน้ำพุนะคะที่อยู่ในพีระมิดที่อยู่ที่เบลล์นะคะ And then it's beamed out through the top of the pyramid out into space where it connects to the center of a big massive pyramid floating between two stable asteroids in the asteroid field between Mars and Jupiter. เดี๋ยวที่เร็วไปหน่อยนะคะก็คือพลังงานจะส่งต่อไปยังพีระมิดที่อยู่ในโลกของเรานะคะแล้วพลังงานตรงนี้พอเข้าไปที่เหมือนกับน้ำพุนะคะที่อยู่ในพีระมิดแล้วก็ส่งต่อไปยังยอดพีระมิดและพลังงานนี้ก็คือส่งต่อไปยังพีระมิดที่อยู่ที่โฟตอนเบลต์ที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสของโลกของสุริยะของเรา It flows out into space to even larger pyramids stationed between each star in the Milky Way galaxy. แล้วก็ส่งต่อนะคะจากพีระมิดที่อยู่ที่โฟตอนเบลต์ตรงนี้ก็คือส่งต่อไปยังพีระมิดที่อยู่ในดาวแต่ละดวงนะคะทั่วไปทั้งจักรวาล And then it moves up through the dimensions all the way up to the Hugh expansion ray tower in the Hugh expansion ray plane beyond the void. แล้วพลังงานทั้งหมดนะคะก็คือถูกส่งตรงขึ้นไปยังHugh expansion ray academy อาคารที่เราไปมาเมื่อกี้ค่ะที่ยังน้ำพุที่นั่นนะคะ The whole purpose of this is so that you can impart this journey that does not involve the physical body with the awareness of this journey when you return and open your eyes. การเดินทางครั้งนี้นะคะก็คือเป็นการเดินทางที่เราใช้การเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะในการเดินทางการรับรู้ของเราการเรียนรู้ของเราอยู่ที่ตัวตนที่แท้จริงของเราวันนี้ลืมได้ค่ะ Look kindly down on your physical form sleeping in the hotel room and open your eyes. ให้กลับมาที่เหนือร่างกายเราอยู่บนโรงแรมนี้นะคะแล้วก็ให้ลืมตา A long journey, very long but good one but important. เขาบอกว่าเป็นการเดินทางที่ใช้เวลาหน่อยนะคะแต่ว่าเป็นการเดินทางที่สำคัญ So we're done there. It was necessary. When you play this back the second time, when it's put up on Perry's YouTube channel, you will see much more detail. เมื่อแพรรี่เอาลงช่องของแพรรี่แล้วพวกเราไปฟังกันใหม่นะคะครั้งที่สองเนี่ยเราจะมีรายละเอียดกันมากกว่าเดิมนะคะ So maybe you're all hungry for lunch by now, huh? Or something? เราถามหิวข้าวกันยังเที่ยงแล้วนี่ Maybe a potty break, something like that. Yeah. Yeah. Oh, this time is a vegetarian season here, festival here in Thailand. Vegetarian season. No, vegetarian festival. Are you talking to me? Yes. Couldn't hear you. Can't hear you very well. I'm sorry. Okay, it's okay. Move the mic about a foot away from your mouth and say it again. Can you hear me now? That's a little far away. A little closer. Hello? Well, just say what you said. You hear me okay now? Yeah, kind of. Better? Yeah. It's now like a vegetarian or vegan festival now here in Thailand for 10 days. It's a weekend, did you say? Vegetarian. Eat vegetables. No meat festival. I can't understand it. I'm sorry. It's okay. Whatever it is, you can write me a little note afterwards or something about what you said. But I want to wish you all wonderful dreams. And when you go out of this hotel, walk gently, but try to remember some of the journey when you go and eat or have lunch or dinner or whatever. And tonight, before you go to bed, treat yourself kindly. Put aside fear of the present and the future. Oh, vegetarian festival. Okay, got it. Treat yourself kindly and try to remember gently. ขอให้เราเขาเรียกอะไรคะปฏิบัติกับตัวเราเองอย่างสุภาพนะคะแล้วก็ให้พยายามจดจำอะไรนะคะ Okay. Thank you, Scott. My pleasure. Long one, but it'll be good for you. Wonderful. Expect wonderful things. Bye-bye. Bye-bye for now. I'll stop the recording.